kopi aswak thai ding le kami namwari ka khandau na lian piu ka ki na ka ki ngai nau apiang sak ki kopi uswa na ding in thupang piain la ong he pin la hongom pi ta in chin wang lian hongit ka gumpau sei suminto hitu tengen in kong a pui ong he pin to pa pasiano amen lung damang ele Music team เตเลคุณแคมเปลอาบนางในซักราเวนดรดัมสันมงตุงะลุงดำนาเลียนปีโกมาสาหังลุงดำฮีอบานินะโอคลาโฮมาสเตทกาวนาปากาวนาเควินสตีตุงปานินะเมสเซจทุเกนนาขัดง่ายนี้Governor Kevin sit here. I wish I could be with you all this weekend for your conference, but I had to hop on here to wish you all the very best and check in with you on what you're doing here in Oklahoma. I know the Zomi Americans from across the nation are gathered in Tulsa today, and I hope that you get to see how Zomi Oklahomans are thriving. I believe that God led many of you here to be a blessing to our state. And I'm so grateful for the way you're serving Oklahoma. At the Capitol, we've been working hard to make Oklahoma a top 10 state in everything that we do. We passed the best school choice plan in the entire nation, where every student can go to a school that fits their needs. We're cutting taxes. And this year, we passed the largest single tax cut in Oklahoma history by eliminating the grocery tax. We're giving huge relief to hardworking Oklahomans at the grocery store. And we're advancing freedom for all 4 million Oklahomans. I'm so grateful to Oklahoma's Zomi community, and I pray you all have a fantastic time together this weekend. God bless you, and may God continue to bless the great state of Oklahoma. ลุงดำมางี้มันได้อีจางมาบางอีนะกาวนาปาตรงปนะอีจากเต็งมาบางอีนะมีหางอีน้ำตัวกีปางนาถูเตใจมันอีนะลุงดำมาหังตุนะอบานีนะไวดอนนาองค์ในสักดิ่งอีนะเจตาย USA เชียร์แมนปูเปาเลียนตวงจะต่างนาตัวสามีปานีคุณเบดดาตมกเจในเลKhawmpi Zomi Innkuan USA Minto Tuniang Paiteng welcome ung chi amasan gen wa mingai tuna aban banina vai mong na ong nei ding hing amasana board of director teng le inpi speaker pu hi zongina deputy speaker pu te amaya munong lang na dinguna za tang na tong saming ina tulai takina Zomi Innkuan na panmun nei teng athakina khatve melkila nang nei dingina amasana board chairman ben ke hi na ani na VC1 chin vice chairman 1ปูชินเซียนมาหาลังอามาอย่างไปนาดิงินาบ้านบานินางสามีป่านิงตัวคิดเจียงอินาปูหาวขัดมุงVC2 ตัวคิดเจียงอินาปูเลียนจินทอง secretary ตัวคิดเจียงอินาปีจิงโฮมเลียน associate secretary ตัวคิดเจียงอินาอาจมาปูนังคันดง treasurer ตัวคิดเจียงอินา accountant ปีดิมวนกิมตัวคิดเจียงอินา executive director ดรฮาวซาจินส่วนเตตัวคิดเจียงอินะเกนไวตันุปียฮีปูเอนดูปราวเนียนนูนตัวคิดเจียงอินะบอร์ดเมมเบอร์เต็งอบานบานีน้องซิมนิงปูตัวขันส่วนตัวคิดเจียงอินะอาโซมาปีจิงมวนกิมปูมุนมังปูนางเบียนคูบปูโทมัสทางเลียนเปียงปูทางเดาหาง
โทมัสทางทันตวงปูทองจินจามปูเอ็นคันทอนปูทางส่วนยินปูเลียนจินทางปูเอ็นคันขายตุลายตะกินะบรอบเรกตาฮิตเต็งทีนะตัวจมาอินปีสปิกาฮีปูทางลำตุงเปาตัวคิดเจียงอินะดิบิวดีสปิกาฮีปูตัวอัลคอเสียมตัวอิมากายปีเต็งฮีเล่elected position เต็งฮีจีตัวเงินนัวมิงตัวคิดเจียงอินะตัวนี้นะอีคอมปีอาดิ้งอินะอีสินมังปีอาฮีมอเรเวนด็อกเตอร์ลำคันเปียงเลวังจงมาอย่างไปในดิ่งนะม่วงนาในอย่างมาอย่างไปเห็นละตัวคิดเจียงอินะโกลกัมปนินะมีตัมปีสัมนาสุงปนินะวีซ่าองอาฮีเซียสตีเวนมังจงมาอย่างไปในดิ่งนะจะต่างนาตัวสามังตัวคิดเจียงอินะออซีปนินะอิสับอาฮีสตางจินบอยและสดิ่งมาเตจงมาอย่างของไปในดิ่งนะอิมัวคีตัวเบคิโลวินะตุนียังไปเทียฮีเอ็ดไวซาเตจงอมเทยเตงปูตัวขันส่วนตัวส้มเลียนตัวคิดเจียงอินะดรเลียนเนวอามุลเลจงมายังไปในยิงอินะเอ็ดไวซาปูเตจงจะต่างนาตัวสามังตัวคิดเจียงอินะตุนีนะอีคอมปียท้าองปียอิเสียเตเฮปินาตัวองดิงเฮนลาดรเสียมุงตองเตนูป้านูอันนี้อุนเฮปินาต้องดิงเฮนโอคนเป็นนาตัวหมวกจะนี่มั้งอามาเรามีอินกวนอาดิ้งอินะมินามาดิ้งอินะมาปันนาตัมปีตักในหิมันอามาตัวลุงน้ำหนักเกินห้างตัวคิดเจียงอินะดอกทาเป่าขันคายเรเวนดอกทาเป่าขันคายยงอมเทียมันอินะให้ปีนาตรงจึงเห็นมั้งลุงน้ำห้างมั้งหมัวข้างเอตัวคิดเจียงอินะปัสยันนัเซบอมเข้มเปียวให้ปีนาตรงดิ้งวอลตุนียันโจมีคอมปียังไปเข้มเปียวโจมินกวนมินตรงวอลข้ามุงเองโดนุงเองไม่มกุงเองนาดิ้งเจียเจียวเล่นักปีตักินลุงน้ำห้างมั้งดูนาบ้านไปนี่นะโจมินกวนอิจิเป็นโลเคลโจมินกวนกิปอลนาสมดีเลกุกตัวอากิดิงกิปอลนาหิมันนี่นะโลเคลโจมินกวนกิปอลนาปนินะองไปกว่าตั้มเป็นเฮียมจีเทนวามิหิมันนี่นะอีวอลคัมได้นะโจมินกวนอบานบานี่นะองซิมดิ้งนะโนกุนมินกองซิมูเจียงนะน้องดินเสียนะดิ้งนะองเงนิงขันนาโจมินกวนเคนทกีปนิน้องไปเฮียเปียวเตียงดิ้งอุนลาขุดเป็นนาตนวงเจียเจ้าเลยโจมินกวนเคนทกีปันนี่นะโจมินกวนอินเดียนาโพลิสปนองดิงเซียจะโวเลอินเดียนาโพลิสอามายาเตนนักขุดงลามโวเลอินเดียนาโพลิสปันไปนะมูเลโอเคตัวคิดเชียงอินะทุมนะโจมินกวนวอชิงตันดีซีเอเรียปนินะองไปเตียงดิงโวเลตัวคิดเชียงอินะโจมินกวนเทนเนสซีตำรวจนะเซลัวม่ออามามีตำปีต่างไปหื้อนะลำกาละจงตำปีต่างกำไรดิ้งหีตัวคิดเจียงอินนะโจมินกวนอลันตาปูคุปปีตัวคิดเจียงอินนะโจมินกวนชาร์ลอตฟลอริดาโจมินกวนปูฮังพีเล่ลมเต็งนิงเสียอย่าโวเล่มีสวาลังไปหุยเอ้ยย่าขัดทางปูขัดทางอะไรใช่ปูขัดทางลุงดาเมย์อิมิเลียนนาปูโจมินกวนแจ็คสันวิลนาดิงเสียอย่าโวมาบังเบอร์ถูกเป็นกิโมลทีมขันไปเลียนหุยมอถ้าเปียเต็งโตมีสมงาสมกูบังไปหุยโจมินกวนพอลเลนพอลเลนเตดองกิโมลนาทีมตัมปีตักไปอยู่ที่มีซากิมบังไปไม่ได้ว่ามังเอ้ตัวคิดเชียงอินะชิคาโกโจมินกวนนาดิ่งเจียเจียวชิคาโกเตกาไลไซนาเซลัวโจมินกวนโอคลาโฮมาซิตี้สเกติปูเตพวยเย่มาเตโจมินกวนฟอร์เวิร์ดบาสเกตบอลแชมเปี้ยนพอลนาเซลัวเกย์ต้องโจมินกวนฟอร์เวิร์ดปันหิงเฮ้โจมินกวนกุลัมบัสนาเซลัวลมเตเบลกิโมลวยเชียงอินาตอมขันจะกายวินเจแกรนด์แรปปิดโจมินกวนนิวยอร์กสเตทนิวยอร์กซิตี้มวนอะไรใส่
อามาเอาเบลอารมณ์มินเลงวิเฮอารมณ์เต็งตรงนายเร็วดันเห็นละกิโลเมตรโจมินกวนเบเทอร์ครีกปันลาเซียมโปไอวาโจมินกวนปันนาเซลัวบอลลงทีมขัดลงไปเลียนวิเฮกิโมนาโมถูกเป็นทีมขัดโจมินกวนฮิวสตันโจมินกวนเชียเดลเตะลักกี้ดำนาจงเป่ามาโจมินกวนฟิลาเดลเฟียเอเรียปูดาลิงเตะมาอารมณ์ปีขัดลงไปวิเฮอินาต่างมีปลายเตะจงไม้ละมังรู้สุกเทวเจมอไม้ละมาตุนนาของลายฮีโจมินกวนมิซูรีอะไรใส่นาเซลัวก็อะไรใส่หัวอัมซีเจเวโจมินกวนดัลลัสบอลเขาเวงปอลนาเซลัวปูไคพิเตโจมินกวนอาริโซนาคนขันไปเฮียจานิจงเดลิเกียทัวกุมเจียปอลโจมินกวนลุยส์วิลล์เคนทักกี้นาเซลัวโจมินกวนเลงกอนนาบาสกาปีหอมเตะเย่ปูมุงตองเตะมอนาเซวะเว้ยมีบางอะไรใส่หัวจงกุมเจียเว้ยซานแอนโทนิโอโจมินกวนอามาจงกิมอลนาตุกเป็นกรุ๊ปขัดลงไปเลียนเฮียโจมินกวนออสตินนาเซลัวโจมินกวนนอร์ทเวสต์ฟลอริดาผู้สมเลียนเตะกรุ๊ปผู้ซุ่มเดาเตะมาจงคนขันไปฮีมอโจมินกวนแคนซัสซิตี้คุณนาเบงจะโวเล่น้ำมองจะโวเล่โจมินกวนวอชิงตันโจมินกวนอามาเรลูรัสเซียมปอลมอนุ่งกุมไอดอลวันนะเวนนางาเตเย่ตัวคิดเชียงอินะโจมินกวนเดนเวอร์โจมินกวนซาวานาโจมินกวนนิวบานโจมินกวนเลนซิงโจมินกวนวัทาลูปนาเซลัวเลนซิงปันจงไปเว้ยนาเซลัวโจมินกวนโคลัมเบียโจมินกวนยูตาห์นาเซลัวปูไม้คุ้มเจียงอินะอีคอมปิตุนนาดิงเป็นยะต่อพัดยิงเจียงอินะคิดจริงส่วนต่างกันนู่นไงโจมินกวนดูมัสโจมินกวนดูฮาร์ชาเปลฮิลโจมินกวนซานเฟรนซิสโกเบย์เอรียปานินะผู้บุญมังเตะปัจจินไอ้ขนมไปเงี้ยเลยอัปเปรสเซนูมาวันจวกฟันเรซิงโปแลนด์นักกีฬาดันเฮโจมินกวนเซ็นเตอร์ฟลอริดาผู้ทางลำปึงเป่าเตะมอดิบิวดีสปีกาผู้เตะมอโอเคตัวคิดยังไงนะโจมินกวนน็อกซ์ฟิลด์เทนเนสซีตัวคิดยังไงนะอินเตกโจมินกวนโอคลาโฮมานาเวกวินดิ้งวอลเล่ไล่นาเซมาไม่มอตัวเบคทำลุยนะคอมเมตี้เต็งเข้มเปียวสองดิ่งที่ยาดีวอลเล่ฮิกิปอลนะโจมินกวนคอมปียคอมเมตี้ยากิเฮลเข้มเปียวเต็งดิ่งง่ายดีวอลเล่ปันมุนในเข้มเปียวเอ็มซียากิปันองดิ่งที่จะวอลเล่ขุดเป็นหน้าตัวขุดเป็นหน้านั่นเป็นจะวอลเล่ลุงดาบังมออีคอมปีเป็นตุนีนะโจมินกวนยูเอสเอบอร์ดไดเรกเตอร์มินโตม่วงนางในยุ่งจีตัวนี้นะไว้มองหน้าฮิตเองงเกนที่นิ้วนี้นะก็อดียกินะมาไกลเต็งกลุ่มมันขาดองกิลปังนุ่งไงแหละ
กำลังปีสั่งนาจงสัมปานี่แหละ Please rise for the singing of the national anthem. Oh, say, can you see by the dawn's early light what so proudly we hailed at the twilight's last gleaming, whose broad stripes and bright stars through the perilous fight o'er the ramparts we watched were so gallantly streaming, and the rockets' red glare, the bombs bursting in air, gave proof through the night that our flag was still there. Oh, say, does that star-spangled banner yet wave o'er the land of the free and the home of the brave? ลุงดำเมเล่เสีย เฮ้ยมีปีเตะมากายเตะขุดเบนนาโตปาโตยเสียนี่ไงวู้ กำลังปีสั่งนางในซักปีเมริคำตุงอจงลุงดำมาห้าง ลุงดำห้างอบานี่นะอีหุ่นเตะไปโตดิ่งห้างตุนีนะดินากิปันไม้เกนมาบังอินะเอมาปอยเอมานี่เอมานี่นะอันวมเทียนะจังดิ่งอิจิมาบังอินะยมดันเป็นสวกตนายกิเลนกิโลเมตรตัวจังอินะฮิตงะเซนตุงามเตะเบกเอนะฮิโลดิ่งมันเอมาจงลบมาใส่ดิ่งอิมานี่นะอีเวกปีนามาใส่นะขัดเวองเอกิเดมเดีย โอเล่ เล่ตัวมันนี่นะข้าดีทุ่มจีน่ากงกอกตักจีน่าฮิลัมเตนะโซมีจีนฮิลัมะโซมีจีน่าอ่องนิ่งอ่องไงไงนี่มั้งอังไงเป็นกิเลมนี่เล่ กว่าลำไงโซกิเดมนี่โมเล่ยูเรดีตายเล่ฮิลามาเตเล่ว้าวตัวนั้นนี่ไงฮิลามาเตเล่เรสลัวเรดีตาเจจังยี่กิปันสักตาเดียเล่ โอเคเรดี้อะไรขัดเว one two three ฮิลัมเตว้าว น่าเสียมาไม่มาเร่นัวมาไม่อีเวกปีน่ะสวกตมามาดิ่งมั่วเดินจังอินะอีหุ่นอีโปรแกรมเป็นอันวมเทียงจังดีมันนี่นะยาเลียเลตังเตนี่จีมาบังอินะอีเวกปีน่ะมันโตเลียเลตังเตขังทักเตไอจงอินะเงยนาลามเตจงอินะตั้มปีตักโปรแกรมโอไม่มันนี่นะกิจิมมันเฮ็ดโลดิ้งฮีตัวมันนี่นะนัดตุดนะหอยตะกินะนั่นน่ะหลายลามอันวมเทียนามินจีคนจะสั่งนัวมิงตัวน่ะอีหุ่นเตบานี่นะไปโตหินี่นะอีโซมีเตอดิ่งอินะอย่างตันปีมาเลยอีกิปะปีมาปัสยานินทุพังเปียกสักฮีตุนีนะฮิตงะโซมีคอมปียอีสเปเชียลเกสต์ตรงฮีมโดอีเสียปาเสียสตีเวนมัง
ama samno mi manina la phuak la sa emi te ading ini ang tan pi mama sia Steven mang ivek pina zata na to samina khutbet na to muak zia zia ni le ivek pina khutbe ina bo zia niทั้งอาณา support นั่นเองมั้งถ้าเพียงนายทรงตุงปากทรงกิบเทยมั้งเดียวทรงกิบเทยฮิตงากิจวัตรมั้งเฮียเวลามากิจวัตรที่จีทรงจะสั่งหน่อยมั้งไงอย่าไม่ต่างเล็กๆฮิมั้งอย่าว่าไม่ตันน่าลำเนินแล้วจินตัวเต็งอีทั้งจ่าใจนะอีโอตัวทรงท้าไปดิ้งปากเตะทรงตัวท้าไปนี่มั้งอีเลยแม่งเกลส่งเบย์ปักเทยจังอ่ะวะอะไรที่ส่งกิตตัวเสียๆนี่มั้งฮัลโหลฮัลโหลโซมีดำกิมยังฮัลโหลฮัลโหลโซมีมาจีนี่มาเต้สักคนนี้มั้งฮัลโหลฮัลโหลต่างบันดาโมโซมีฮัลโหลโซบันตัวเตดุนตากันวามเซลียดุนตักเสียดีทรงยินนาไฟหลายตาสักคนนี้กว่านำเมลลงกูลำหงอาคีคีดุนดูสังมินเทบานดัลโลเซียโซกำเลนังหงอายิมจุนฮินดัสังมินโซกำcầm lấy tay nhìn saban tana soleyo vô bang hồng dẫu đã mấy nghìn xe miêu nhau dẫu đã tôi luôn xia xia toàn bộ bang toàn bộ bá luôn tăng phun nát cả làm kia nát Hello, hello, tang bang đam mô sâu gam, nam mê lê lo, cô nam hồng ngã kỳ kỳ, na gam na lê, lại lưng na kêu sel hiao, na gam na lê. Lại lúc nàng kêu theo na gam lấy qua và tên ông doan kỳ khe ông ba kỳ khe đã sang bin rồi gam lấy yo đun đun rồi gam lấy ta khi saban saban tanah soleo bubang ang ayin dẫu đã mùi nghìn xe miao yao dẫu đã tươi luang xia xia toàn bộ ba đưa tan phù
bằng tân na dấu leo mu bằng hồng ai dầu đam mây khiến xem nhau nhau dầu đam tươi luồng xia xia đoàn phu ba luôn đang phu na cả lăng kia na soga em say min soga leo đun nu soga lê tanh hi sa băng tân na dấu leo mu bằng hồng ai dầu đang quay kín xem nhau nhau dầu đang tươi luồng xia xia đoàn phu ba luôn đang phu na cả làm kia na dầu ga hello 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 chị sẽ khom ní mà việc kia nè tuan konggen ben nop lai mo tengah pak tampiom lai mani na isapor na pa toy na ring na lazy zat ni mo apa tao yom le mo ifong te jang lo zoi na wa tenga ong kilam lek lek mo light stick te jang zoni mo ifong te sang ina to te to cha pi na la sa te jong ithanga za zai na pak jong om dial jong om atuam tuam to tha pe ngai ni mo le qua bồ liam dâu ta tê ghi bằng kỳ khen xin bồ liam ô xiên ma ban giá lia tuôn sung khát piang dâu vẫn tôi tên ngô sim le ma la ôm dâu ta tê tui bằng gom khom ni isil laya chăm pe lâu xiên mang pai bằng apom tên gol bolin ki bang ki khen ke ni nam pi nam lian lung sim hoi puain dâu ngày na hoi nam dang te lo ni bao le ham to ki bang ki khen ke ni dấu xoan dấu ta cái hi và kịp ba khi xin lung xiang ba băng pili dày là cao ina tem băng các quan và chu man hi happy na nei dấu ni cái hi cả gặp cả lấy ya đi dấu xuân khăng son ta đi nghe hà lương cắt chia dấu ai dấu bao dấu là dấu ngày na tên aman chan lâu nang an lương cắt chia
Zomi te kong inalia Ka gam ka lay ka veina lian luae Swag ta Christian gam mong swag ding Lai xem thâu to dấu gam kiêu ding Amen Ai bằng nàng la veng dấu xin la ya Dấu xoan dấu ta cái hi Là kim ba ki Xin lông xiang ba băng tiên linh Dạy là cao Tuman hin happy na nei zomi kahi kagam kaleyadi babang kapang zo son khang son ta dingin halun katya zo lai zo bao zo la zo ngay na te Amantan luna halu kasya Dấu xoan dấu ta cái hi Các kịp ba khi Xin luôn xiang ba băng tiên linh Dạy là cao Ta tìm băng các quả Cả tuman hin Happy na nei zomi Kahi Happy na nei zomi kahi Lung nam mê Lung đi tế lung nam mê Tuổi giang mà bằng năm te ít na anh ấy Zomi te to chỉ lá to hàn thuận nang pia tắc chân na idip nghe bằng dân mà to Zomi ít nang khang sắc ít na lá te to thang pia siapa Steven mang tunga lungdam mà hi Tao ba na special singer mà hi lấy tung tùy piga Australia pa na ang pay mo Ama penny le khang thak la siam mama ling pa kamu chiang ken ban teng sanon ke inin samni na la siam mama chin boy sami pani Ithanga na zuina pak te dial te lan te to thapi zia zia niyo Sing theo kia trường dòng hông na ki Ba te hung bol ki chân ki kia nông bay chạy theo Ka lung sim sung nam đi mu nâu Ka zal mang sung nam đi mu nâu Lam pia na lim ka mu đi hai bang na ki Nam kong in na Tulsa Kakal suana nang tolo Anop zadi nom telo Kwaun ino Paisan hang Kenong aking kasal mangsung Singkong nuay amin Kaya kipe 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 Keep it going on. The sound of elong kamit khan mui, gazal mang sung sol bang hey. Inui jam lel khom nang muna kinong aki.
Zomi Dam Kimiam. Ilama te dam ya. Itu ngate le. What about this one? Yeah. Lung dam loe ke hitanga kongpai thei na ahang pen adang i lo mo na pasien na lamong on sakai mana no teng to ki mu thei mana na ibiak pasien to na pe ta lung dam hei sia masa na ong gen no meng ina ni ranga zolia mel hoi ma ma kharumina ama mel ka mu sim ling pak phok ling pak ka mu sim ma mel phok ka cha ling pak sa kham nia Valentine in na to lai khau bang kat so na hong le em lam sin tu ike em lam sin tu ike em ku bang long zen na sao me loi long sim khao bang mol khom leng chi ing e bang mol khom is khom the dia ling pa ka mu xiao pho na dong na sang mel elo bang nam thank you elo pen ling pak san bang in elo na mai tai na in everything mai mi lao kha loi de me pat bang an em na gam ta sia quay du bang in kum na dong na mu bang kong mai na kum kwa ka dong pi ke so nang ni na Valentine kum mi so dum dia bao tu ni mu bang kong mai na kum kwa ka dong pi ke so nang ni na Valentine kum mi so dum dia bao tu ni in na lim hong la lim pa le mi so Valentine le Romeo Valentine le Romeo you know it kum mai zai la nang ari kong in na lim pa ki ka nei len bo som hi ka ken san ma lim pa lim pa kum mu chong pho ki na dong na sang mel elo pa nam kem do pa na elo pen lim pa san bang in elo na mai tai na in everything mai mi lao kha loi de me but na gam ta sia quay du bang in kum na dong na mu bang kong ai na kum kwa kha dong pi ken so nang ni na Valentine ya bao tu mu bang kong ai na kum kwa kha dong pi ken so nang ni na Valentine kong ni so diam ya bao tu ni Casa mang sung song Casa mang sung song Ni le bang nang lo dang Lung in kele keng Chi bang kong tel na Kung sa tao bang dam di Nun na go bang hing kong Ding le bang nang amo Ka bu hong mani Ling pa ka mo chang koki Na dong na sang mel elom Bang nam kem do pa na elom pen Ling pa san bang in elom Na mai tai na in everything Mai mi lao kha a loi de nei Pat bang an em na gam ta sia Quay du bang in kum na tong nam Mu bang kong ai na Valentine, yeah, move on, come right now, yeah, come begin, so, and I'm in a Valentine, yeah, wow, thank you so much, everybody. I love you guys. See you guys soon. Hello wow nó sẽ lúa chịu bao lệ nó sẽ lúa vậy dâu tăng thế nào dâu liệt thế khi đó là lá không uống qua bên giá cái giá nó mấy mà hi tenga bang mu kiam chi le i na i chi pen
ข้างโนเตอาเบกในตัวเรามั้งด้วยก็ตักเจนันนุปีเตต้องบวยมาเกมอ่ะแต่จังอินะอีดนาอินเป็นนาวปังนุปีข้างอามจิอมเฮ็ดโลจีนันหลังมาเด้ตัวเบกโลยนะฮิตเตงะอีดนาหลักเฮียนี่จีมาได้ทุลัวตัวมาบังอินะอีกำอีดนาซงะนุเมย์นาวปังอันเอวอเลียนจิอมโลยนะอีดนาอีกำมาดิ้งหลักขอมเทตะเคียงจีขัดเบกิพอกสังนอมังเอลุงดำเอตัวคิดจังอินะตัวน่าลาลำหอยตะกินะยังไงคิดตักจังอินะบ้านี่นะมาส่วนส่มตัวลายนี่นะโมตุยนะงี้นาลามเละลาเตเอ็ดนาในคอมดิ้งเฮียงางี้นาลามเละลังในสักดิ้งนะโจตุยเลนเตจะต่างนาโตอสามิปานีอีเวกปีนาอมาวเตอีปาโตยนายนะขุดเบงเจียเจนะอมาวเตสามิปานีเล็กไว้ไลน์นั่นเด่น later they all sing not just two of them like you still have timeตัวตรงนี้นะกงลาดิ้งอาหิเล่อามาไซนะอีปุยปาเตอินกาลมันนี่นะสลียนเตอนามัตตักเทียงอินกาลลานันสานบนาฮิตาเลอีดาหุ่นเทียงอินจงตัวกาลลาอันนั้นปีพุ่นมาเมากาลลาฮีนะอามาไซอินกาลลาองสมาดีองอาซอมาสองสิทอิจิอิโซลัมปาอามินทางมะมะนุปีนุเมยนาวปังอปาโลปาปีสิทเซตทหารสิทเซตอย่างนี้อานาสักสองสิขีนะตัวจงสองสิลามของลามลายดีองตัวโจตักเจียงอินะนุปีเตองกาตวินดากลามอาฮีอิปุยปาเตอินอนบหุนูเจียงอินะกวนนบนาอนาจัตุดากลามาฮีตัวองลามดีงตัวโจตักเจียงอินะอีปุยปาเต้นจงอนบหุนูเจียงอินะนบนาลาอนาสกุโจลาเตหนสดีงิวจิตัวอันเกนวามิงหินตัวกาลากงสักดีกุเป็นอาขียนนาอหิเลกัวมาเอโจมีเตอินกัวมากิเองโลหิมเอเลเอดิงโจฮีหังเอเลเอยินสามเลียนเตกัวมาอากูโลวินะมันน่ะเอเลเอยินสเลียนเตอากาบเงียบเตยังจิตัวลาอามาสันสดีงิวลุงดำHello. Hello.
The song was about a victory over enemies or after a good hunt. This song is about I don't envy anyone when I return home with victories. Returning home with big games. I am the most famous in my whole town, and I don't envy anyone, and I am the most famous person in my village. Gam kuan ina siêu chiang ina song pi ka kap nin ka gwalaya thang masa ke hinge kamin thei bangong lo lun ni ta o athang masa ke hinge siêu hi hi gwal tung tuan na gwal zo na lungdam na ang tan na la hi hi tu na dak lam ong lam ding hi
The first song was saying that I was born as a Zomi, and like the tiger, who never changed her stripes, Zomi cannot change her identity. So if anyone wants to dispute who we are going to fight to the end. And the second song says about the new generations are wise and they know how to be together and they know unity is strength. So with unity, we will move forward and will achieve greater things. Nung dami. Tu na dak lam hi pan hi. Sorry, na pen dak lam sila. Minit nga bang om lại nhưng mà. Okay. Relax ya cái là chị mà. Được rồi. This is about 30 minutes, 25 minutes in more. This will take about 15 minutes, about 40 minutes. Seven between 7 and 8. Between 7 and 8. Chim gas in together. The rich Zomi will usually throw a big feasting or for the whole village usually, and they will dance with the gong. It has no songs, but it means to show their joyful feasting for everyone in the village.
ไอ้ปุยปาเต้นักอัตนนี้เขากวางนบนิวนะซูนถ้าไปนะที่บางอินาลามินะกวางนัวมัวอาลาเป็นถูตำคนเราไอหางอินะเกณฑ์เตนะนังปูสร้างเกยปูเลียนซอสิของอินะตุงตัวน่าอ่างตันน่ากวาลซอน่าลาหินะทุปีมาบะอิโซงไงน่าตักองลักุไอเฮลุงดำมาบะยัง This is the real, the traditional, the original Zomi dance. That's why it's very, very special for this occasion. And we're very grateful to the Zomi Innkuan Buffalo with Khawmpi and his party. Yeah. Long damma bahi pulen pite le apoy te hi huna ding na special te na chial hi ma long damma bahi Hello Muno Bisaya le guai Hidan amungei Yongya Sileng tun mungei ve mane Nidang ini mungei na kele tun mungei mane ibang ina imungei theina ding ina denina sia Steven mangin lan sangna sunga bang chiam chilem to ingei na ipau te aman than lo na ding ina han lung ka chiam chi mane tuina eite ingei na te tunina hiya cái pa ki pan chini ko ma pe amungei na lo te na ya live ai zong ina video record zong ai kin e mani na na en ki kun ingei na te hi chi mun do khat ve ki phok sak ki hangai le Tuina bana lungnam ko na play kong piak sak ding zedai USA pu secretary le associate secretary pu te sami pani kun pen na pe ze nei le Hello. Zogam niswa na lamay zoi nitum na lama haksat gentek na tampi tak itu atak chiang ina Zomi Innkuan USA zeda USA ina pan lain local Zomi Innkuan ki po na te panahi zong in ki biak na po pi tuam te a Zogam hu na ding sum don sak na kinein to bek tham loin
charity concert zong tapi tak kini sakin tua te sung panina dollar tour khat pana tung sia ang piate lungdam ko na praise piak na ding ang piak sak ding ina board chairman pu pau lian tuang le executive director pu house chin suan te state tuang pai na din za tak na to kong samuhi Masa penina Full Gospel Assembly International คุณเป็นนักต้องมองเจนี่เองสำข้อแล้วเลยเจ้ อันนี้นะ Zomi Baptist Churches of America ชุมนะ Zomi Innkuan Central Florida ชุมนะ Zomi Agape Church Bowling Green เอา Central Florida ตางอินปูทางละมงไปอินอลีนา Zomi Agape Church Bowling Green องไปทยามเดียงานนะปูได้สมัง Real Time Nashville อากุงนะ Zomi Christian Church Nashville Sagina Vapwal Asian Market Tulsa Again na Christ Mission Church Atlanta Christ Mission Church Atlanta และสองสันสาคูจินทางตรงอาลุงดำเอง Zomi Pentecostal Church Nashville Gaimon S Zomi SDA Polpi Zomi American Church Kansas City Arizona Zomi Church Phoenix Zomi Lizom Church Atlanta Sorry Zomi Lizom Christian Church Atlanta ฉันบอกไม่ซอยไง
ลุงดำมาไม่ต้วงเปียเต็งเป็นโซมินกวนมาไกนาโตอากิดอนซักแต่บ้านนะ charity concert แต่ตุงปนังกิเปียเต็งฮีนะตุงดิงขอมปีคิดจังอินละซง music committee แต่มาไกนาโต charity concert ก็กำอาดิงไอซงอินะกินไอดิงกิวายหอมฮีจิบอดมินตองนะคะดิงตัวเป็กทำเลยตัวตุงตางอังเปียมาปังปีอาหิเละ music committee จะได้ USA หน่วย music committee แต่มาปันปีนาหินอามา music committee director เซมปูโตมัสตวงจะต่างนาเลียนปีโตขุดเบนาต้องมวกสักเจียวกวายอามาทีมแต่งตัวมอฮีนากิโซมินาตูนะปาตอยนาเปียกดิ่งนะโซมีคอมปีบอลดิ่งโปรแกรมตัวเตะอามุนอามัวเตะอุงกอมเตะฮีอาคันนะฟูลไลฟ์ชัสทัลซาปานินะเรเวนนังเคนคูบยูทฟอรัมบอลดิ่งมุนในนดิ่งอาซาปอมลวินฮงซังสักกูปอปีฮีโซมีคอมปีอะกงกิเฮลนาอุจียาหัวสาบฮงลาโลวีโตปาอินทุพาฮงเปียกสักตาเฮนฟูลไลฟ์ชัสทัลซาเพลงสุงสารสักดิ่งนะสเตย์ตัวน้องไปนะดิ่งุนจะต่างนาเลียนปีตองสามุง Full life church Tulsa aki zomina anak kiging ding ina ZBCM of Tulsa nana kiging koren Full life church pastor pa ngpaye khut beng na tan na muak sak zia vo gwai youth forum nei na ding man ngen lowa amun abiakinong kom Full life church Tulsa te lung dam ma ung Tuna kizomina ZBCM of Tulsa ZBCM of Tulsa whoa Raven Go Santang Youth Center Gym Hong Zang Sak Basketball Zolia Zotang Kidem Na Zomi Idol Kidem Na Kum Chin Business Meeting 2024 Nei Na Mun Le Mual Ding Kitchen Lana Nak Piam Chiangin Mai Tang Sing Hong Bel Liang Mai ZBCM of Tulsa Siate Makai Te Tunga Kigena Minam Id Na Pasian Zatang Na To Pau Takin Asap Zong Hong Lalowin Day Bang Ba Zat Ding Hong Pau Sakuhi To Pai Na Za Tampi Tupang Piak Saken Hun Pai Sa Zong Zomi Crisis Fund Zon Na Ding Biakin Lasak Boy Charity Concert Nuam Takin Amok Nan Zang Sakuhi Bektam Amuna Mua Bektam Halloween Music Van Campeu Technician Music Technician Campeu Zong Ud Bang Bangin Hong Zang Sakwa Lungdam Na Mipi Maya Kong Gen Chim Keyu Hi Lungdam Mama ZBCM of Tulsa Tuna Kizomina Gua Tung Tuan Na Pio Na Siam Na Zongina Professional Lama Gua Tung Tuan Na Tepa Toy Na Dinga Amasai Na Gua Tung Pa Toy Na Punang Doka Martial Art Movie Sector and Director Punang Doka Anak Kigin Pai Na Dingin Za Tang Na Lian Pi Tong Samung Punang Doka Amau Kidzana Kigin Koding na valedictorian nga te ay zongina salutarian nga te na nakigin ko na diyon zatang nalian pitong zasakoring lungdam mama punang dokam Piona gua tung tuang amasay na How Xian Hoi Valedictorian Central High Magnet Career Academy. How Xian Hoi Zatang Nalian Pitong Samung. Ama kita kiging dingina Gin Tei Tuang Valedictorian James High School Tulsa.
Hausian Hoi Valedictorian Central High Magnet Career Academy, Louisville, Kentucky. Gin Thầy Toang Valedictorian. Whoa, whoa, whoa. Gin Thầy Toang Valedictorian James High School, Tulsa, Lung Đam. Oi Kim Valedictorian James High School, Tulsa, Oi Kim. Oi Kim Valedictorian James High School, Tulsa. Nang Siam Salutarian James High School. Nang Siam Salutarians James High School. Ama zoma ki ging kho ding ina mung khen mang ki bo siam go tung tuang United Soccer Coaches Oklahoma Player of the Year 2022 mung khen mang anana ki ging kho hen Nang Siam Salutarian James High School Abanina mung khen mang Kimo Siam Tung Tuang Bolung, United Soccer Coach Oklahoma Player of the Year 2022 nga Mung Khen Mang Ông Pai Thầy Yamo Akizomina Ông Pai Thầy Gele Akizomina Pai ma Namuna Okay Mung Khen Mang United Soccer Coaches Oklahoma Player of the Year 2022 Ama kita ki ging ding ina Samuel Yan Sang Eber Salutarians James High School na nakigin sa Ken Lung Dame Mung Khen Mang United Soccer Coach Oklahoma Player of the Year Akizamina Samuel Yan Sang Eber Salutarians James High School Samuel Yan Sang Ông thầy lâu hi lệ tua denang ki sam pa toy na piak ding te ngom thầy lâu tengina boss secretary tunga hun be chang ai zongina hun zunin nawi pa toy na nga president nong lak na ding ule nong thei sak na ding za tak na lian pi to za saking bek tham loin denai chi ma bangin charity concert om lai ding kem pe wa local Zomi Innkuan te music committee te makai na dung zuin bek tham loin local Zomi Innkuan te Amang mapan pinay manin hizmun panina local Zomi Innkuan music committee te sa tak na lian pi le lungdam ma manang ko lungdam ko hun tua za chini Ta kangai mate yang tang ya le Hiza taka pasienina izomi sunga mipil misiam tampi ong pia himanina tau patunga lungnam hang maila mazong atam sa sem zong muno mang mate ina abana Tunabanina zinmang pipa Dr. Lam Khan Piang zatang na to asam hini ama ibek pina isam nana khutbeng ina ama samkhom zia jani legwai
มีผู้ดิมเดียมุงเอตุลสาจางาZomiผู้ดิมเดียมุงเอจีบังองอูถวยเลี้ยงเงินมอวันเต็งวุยต่างบังฮ่องคอมZomi Innkuan USAฮีจีขังจีอุดนวมหังฮิบังในนาลักขียอินจีทุลูจังZomi Khawmpiซิมดิ้งองเจียลZomi Innkuan USAเตตุงลุงดำถูกกับโกวฮิบังหุนพางเปียอิบยักปัสยันตุงจงลุงดำถูกกับโกมาซาตัวเชียงอินะตูอัทุเกนดิ้งดานะองตุเสียมันอินะกเกนนบเป็นขัตหิเลZomiเตนhistoryเป็นนุเซลเลียงขาอิมันอิน history บุลพุ politics เป็นกิสับนาก็ไงสุดนาตอมพัดองหอมส่วนหนัวมิงบางหางยังไม่จีเลย history เป็น history จีเจียงนะจุงทุกข์ขากไหนจุงในเราสิงกุงเป็นจงพัดตัวน้ำเราอินหุยปีนหมุดไปปะนี่ดังเงินเดลียเขามาเดลีปนะUSA ตุงเตียนจงน่าเทดีงูParliament Street ของสิงกุงเลียนมานะปีนจุงนักขลุ่เตปอลเป็นหุยปีนหมุดไปปะเสอเลียดคิดเวทวูดนงหางตัวมันนะมินำอิจิเจียงนะจุงไอ้ขากนาเป็นhistory ฮีนะตัวมัน history ปอยโมนาเป็นตัวคัดกิกุมเลงจิกังไงสุนะบางหางนะนาคัดเปเปอบุลปันเดนเกอีเฮียมิจิเจียงนะ history ไงทุปีซิมโลมนุฮียนี่ดังเปกกิปันนะทุเจียงตรงนะเป้าเลหามนางอนจงเป้าต่างนางอนจงลิมตักอันเนเทโลมินำเตบางหางนะวัจีเฮียมปัสยานี่นะมินำมินองนะบอลินะอสุมปีอสุมลูดิงเป้าเละกำเลยตั้งองนับเปียฮีมินะกับ professor ตีเกียวมันกับ professor ขัดตัวนะอะไรบุกเกลนะ polity press กิปัน UK กิปันกิปับเลสินตัวเกนนะมินำขัดองกิจิเทนาดิงินะอากิสัมมาซาทุนิออกมาตัวเตเป็นกำเลยตั้ง territory เลยอันนี้นะterritory เลยcommunication ฮีจีนะตัว communication นี่จีเป็นบางอย่างจีเลย language ของฮีนะตัวเลปัสยานินบางจีบางจะตะกินนะZomiเตหงนะพงฟุกยามิจีเลยฮีอากิสัมมาติลเตลมินำปีจิงสวะเทนดิ่งอากิสัมมา language communication อีก communicate เทนดิ่งมั้งอีกเขาเทนดิ่งตัวดิ่งอีกสับเป็นเปล่าองนับเปียนะตัวเป็นมิดังเตตัว Southeast Asia หลักของเตเอ็นเลหังสังกัมอินายปีมานากเตบังมินำขัดลิมตะกาดิ่งเตลติลเทนปิวนะดิ่งเทนปิวนะไอหังนะป้าวจงกิเทเวทโลของฮิวนะtribe ตัวคอมติลเตลุนะ communication เป็นฮักษาสามมาไอหังอินโจส่วนเตZomiเตบังจียามิจิเลอีป้าวตัวโอกาสตัวบังเปียนนายนะกัมเพนง่ายเวทโลตัวอินะปัสยานินะทุพังนับยัยนะฮีอากิสัมมาอโลเทโลทุนิเตอากิสัมมามินำปีจิงฮิตินะดิ่งอากิสัมมาเป้าเลกำองนับยัยตัวฮีมันนี่นะที่เป้าเลกำอันนี้มินำเตนี่นะตัวอีเป้าเตเป็นเละจงง่ายแล้วว่าไอ้กัมเพนจงง่ายเสียแล้วว่ากิเทฮีเละไอ้เตนะฮีอีแคปิตอลสิดิ่งเฮียมาอิสุมลูเป็นอิสุมปีเป็นเมดบอลโจโลลัวฮีหังอิเมดบอลโจโลมันนะมินำอีปีจินดิ่งสันกิปีจิงโจโลวะกิเดดันนะบางตั้มสักนะขบเอาเบกของเงินจงกิเดดันขันนี่โลอีมันนี่นะอีปีจินดิ่งสันกิปีจิงโจโลฮีตัวอีมันนี่นะนาอีนาลักเฮียอินอิจิเจียงเนี่ยตุลายตักดินมุนเอียดเจียงเนี่ยบังกิตัวขี้ยามจิเลอาศักขังกาลกิตัวกินมีเตนองซิมินมุนจินมุนเตงะกาลตายบังอินะยอมอุยตัวหุ่นลายตะกินบังอีนาลักเฮีย
ดิงองกิสับนาเลียนมาอีเตกิสอคุณกาลตายเตยุกิสมาอีกำจงอีเวนกิสมาน่าเต็งบุละปัตตักดิงกับกิสัมเลียงฮิบางหางอินวาจียามิจิเลอิมนาขัดเปเปวิปัดเป็นอากุยตรงดิ่งอินปันโลหงาขัดอากิปันสาอาอมเจียงอินจงตัวเตนงทวบโลอินอดังปันเจลินะอาบุลปันเด่นเกโซมิเตมันเนี่ยปีจิงโซโลเฮียงไอตาจงอินปัสยานินทุพังเปียนะฮิอากิสัมมาทูเตอิสแคปิตอลลิงองเปคินนับเป็นเมดบอลโซโลขายมันเนี่ยนะตัวมันเนี่ยนะบางหางเมดบอลโซโลมันจิเลอีฮิสตรีจะตากโลมันวีกุมตุลขัดจะกว่าส้มเลยกว่ากุมินะวันดอกป้าอินมาอย่าหายปีน้อยกิกุมลิงเล่งเต็งหาวสเต็งหาวเสียกายเต็งกุกตักทุกคนมินะกบตัวป้าอินะมักอินเป้าบังเป้าต่างอินะลายเสียงเท่าเล็ดดิ้งยามจีเจียงอินะตัวอินจงอีเป้าต่างสัตว์ดิ้งบางกุศลนั่นนะเข็นสัตว์ที่นุ่ยปีปูเตนอีปูเตนนะหอยตะการนักเข็นสัตว์หิดสาเป็นจงสางเสียมโลอินอูดบังอิกิอมเซงสังตัวมันอินะตัวจังตรงนี้นะกิเดดันนาดิงเป้าข้อเป้าเต็งของบางส่งอมสักเด่นหลายมันนี่นะตัวเป็นบางหางองโพลักทักไกยามิจิเลเยอรมันเตเป้าเยอรมันเลงเวสดิ่งยามาตัวเป็นบางส่งองเปียนเทนดิ่งนะมาร์ตินลูเทอรินบางฮิยามิจิจังนะเป้าตัวเต็งอามาเป้าจัดเป็นจังโลวินะอามาไดเล็กเป้าจัดเป็นจังโลจอยนะอังโกลเซกชันเป็นจังเงินะตัวเป็นlower Anglo Saxon ยามขัดจังเงินะตัวจัดเป็นอามาเป้าจัดฮิโลเอเวไอหางเงินะมีตั้มจอยจังไอมันนะว่าเป็นบุลพุยนะไอหางเงินะอามาเป้าจัดเป็นvocabulary สูงสุดนะตัวจิดาตายนะเป้าตัวกายคอมันนะตบนะเยอรมัน language ของบอลแค่นะตัวบอลเขียนตักเสียงนะเยอรมัน language ของบอลนะปานินะอามาวเตนะมินำปีจิงสวะเทนะดิ่งองเปียลำปีนะเสียลินะกุมตุลขัดจะลีจังาพอลิเวนมอ reformation ตัวกิปันนาวัลนิคเลอร์เป็นองกิจังตัวนะตัวลายนะเยอรมันเป็นกำขัดจงฮิโลวา more than 300 principalities กิจเจเวตั้มมาไอตาจงนะกุมตุลขัดจะเกียรติของเจียงนะเยอรมัน reunification ของ native บางจีบางนะ reunification native ยามิจิเลอาเป้าตัวมาร์ตินลูเทอรินอาเป้าบอลเป็นซิกสันนะองค์กิบอลเทียตัวเจียงนะเยอรมันphilosopher ตัวเต้นบางจีวิมจิเลโฮดาเตบางนะฮิบางนักเกนี่อามาเป้าเป็นซิกสันนะมินัมบอลตัวอามาfolk history folk way เจียกนาบังอะเป้าเป็นลิมตะกินนั่นมินำอีa basis อฮีจีนั่นนั่งไงสนุวะอามาเต็นตัวเจียงนะตัวซิกซ์นะมินำองกิบอลเป็นตัวเป็นเป้ามินำปีจิงองสวกสักเวนี่ดังเงินอามาเป็นจงมินำปีจิงนั่นให้เราเนะทางซิงโรมันเตียหุ่นไหลบางเงินอามาบอลเป็นบาร์บาริอันของกิจเพียลตัวมีนำมอลอาจิเตียวหินปีนตัวเจียงนะกุมตุลขัดจักรยานเจียงนะเยอรมัน reunification ของเด็กคือตัวเจียงนะมีนำปีจิงสวกุนตัวนะ develop country ขัดที่เด่นหุ่ยมั้งตัวมันนะ18จงอินะปัสยันทุพางนับเป็นรวยนะมีนำปีจิงสวะเทนดิ่งแกปิตาลองเปียกเตเมดบอลเทลวินนะอมนี่เราเป็นบางหางนะหัวจียามจิเลอี history เตียวจะตากเราอินอี history ปีปูปาเตนะไงสุดนาซาอันนั้นเนี่ยอยู่ decision นั้นลักเตียวจะตากินะบางกิปอลนะกิพุทธสามเรื่องตัวจะตากินะจูนี่นะฮีเลงอินเนสาเตอบุลปันโลยนะจูนจะดีงี้นะเมดบอลดีงี้นะต่างใจสักเลหังมินำปีจิงกิสวกดีงี้ตัวดีงี้นะโซมิเตซงลิมตะกินะกินไก่สุนพัทักดีงี้อบุลปันนอนเกนี่อินเนสาเตพุทธกิพุทธสาเตลิมตะกินะพูดจูนี่นะบ่พัดยิงฮีหังตัวฮิเลอีตุนนัดเจียงเป็นสุกิบโตฮิเลหังอีปีจินนัดยิงเป็นองตักปีดิงฮีตัวปัสยันจงทุพางเป็นดิงอเมดบอลเทยปัสยันทุพาเตียเมดบอลเทยเตเป็นอามามินำปีจิงอีสวดที่นัดยิงจงขัดฮิดิงฮีจิกงไงสุนะตัวเจียงบางเงินจง
ตูตันตันินซงอีปุยปาเตนนะพออันนั้นที่คิดนะโจมีกิจินะตูจังตัวนะอาโจมีอาชีนจีของนะ identity บางซงบวยไลบางหางนะชีนงนักกิจบางหางเห็นกูกิยงนักกิจขังเงียมจีจังนะBritish colonial คนหางนะตัวบางนะอามาเตนะอีปุยปาเตนะกาลหาแต่มัน Southeast Asia region นะอากิลุเห็นนุ่งเป็นมินำเตโจมีเตฮีหังเบงกอลลำปันน้องไปวินะอาซัมปันน้องไปวินะไอเกลบาร์มาปันน้องไปวะตัวเตองไปนะลำปันนะ identity ด้านดิ้งองนะปิกาปูมีเตียงสับนะองนะละอันละคักเตียวกอลกำลำปันน้องไปเตนะชีนงนะชีวินะตัวเจียงนะฮีเบงกอลเลอาซัมละมังไปเตียนกูกิงนะจังนะตัวเป็นมินันตัวด้านนางก่อยเปเปวนะไอหางนะองุกตักจังเทจังนะมินำขัดต้องสวดสมุยนะกูกีจีนนะไอ้หางนี่ปุยปาเต้นตัวบาง identity นะเทียงยี่เลยเว้ยตัวไอ้มันนะบางหางนี่จะมีเต้นจะมีมาจินเต้นยามจีเลยไอ้เป็น colonial คนไรน้องกิ้วคุมา colonial power นะตัวตักเต็งปันสวดตักฮิตจังอินจงตัวจังอินจงกอลกันมากอลคุมปีนไว้เกี่ยวมินอินเดียคุมปีนไว้เกี่ยวมินอิสวะตากนะดิ้งจะอินกิสวกตะเทยดูไอ้มันอินไอ้ตาจงนะ self determination ของกินไก่สุนินะตัวไอ้มันอินนะตัว self determination ของเป็นไอ้เต้นจงไอ้เทใจฮีนะตัวตักแต่งบังเกนฮียไม่จีเจียงนะมีเต้นะอีกมังอุกตาจงนะไอ้เลยนี่กี่อี colonial mind เป็นอีลักเขียดเทนดิ้งนะบางอย่างไม่ใช่เลยอีตัวสวกมินมานักกิโปรโมทตีนเตนฮีตัวอีตัวสวกมินเป็นโจมีฮียตัวโจมีอีจิเตฮีตะกะอัตุพิงเพ่งเตไอ้ฮีตัวไอ้มันนี่นะมีเตนบังเต็งเกนจงนะอีโจมีฮีน่าเป็นอีตัวสังดิ้งฮีไอ้ไม่นี่ตัวสังเกลก็มันน้องตัวสังสักโลดิ้งฮีตัวไอ้มันนี่นะปัสยันทุพาเป็นกำเละเปล่าอเลงายลงเปียกตัวเตเป็นอเมดบอลเทดิ้งนะปัสยันินขัดเต็กทุพาองเปียนะอีหมายลำหุนจงทุพาองเปียกตัวดิ้งนะอีทูเงียนาอุเฮเฮนละตัวไรตะกินะเดนินักกับกงจงกงเกนขินตากาลเลสาอีตัวกูกาลตายนะอีอมไลตะกินะบังจียาไม่จีเลอีน่าอิละเขียดหุ่นฮีนี่ดังเสียงนะหมายลำหุ่นนะจงอีน่าละเขียดนะดิ้งกิปอลน่าตัวมเตะจงไปดิ้งว่าอินละไมสังกัมอิโจมิปิเตะฮักสันนามังบัดนาตัวเตอีน่าอิละเกยเล็กกว่ามาอลักดิ้งอมโลไอมันินไอเตนกุมปีกินเอโลวามีเตกุมปีนวายกิอมไอมันินไอเลไอกิเอ็ดดิ้งกิสมัยมันอีน่าอินเนเป็นมาอิละเขียดนาดิ้งนะอิสวะตักนาดิ้งนะมีน้ำติงอิสวะตักเทนาดิ้งนะมีเตียงเน็กเนียนนาปันอิสวะตักเทนาดิ้งอาหุหัมอิสังกัมเตอาปันอิสวะตักเทนาดิ้งนะเอเตอินอีนาลักเขียนะอิบีปีอิสปิเตมุนตัวมาเกนเทตกากาลตายเตตัวเตอันเนกขัดอันเนกเนี่ยพัดตัวนาดิ้งให้ตาจงนะสิเลเตนอักษับบังูอันนี้ที่นาดิ้งนะอีนาลักเคเลงตัวอีนานองละมนุนักที่ตักเดงะตลสาอาจงกงตุงเทียเกจงกงไปปัดนาเฮียตัวอีนายหลักเต็มะกิลักโตซอนเลงหลายเสียงทวินจงในอีนาโลบวงบางมานักกิบัสกิวนะจีมาบางนะอีนามาบุลพุยนะอีนาอบุลพุเบคิโลนะอลักเคเทเตอิสวะเทนาดิ้งนะปัสยานินที่ตักเดงะองไปเตะขัดจัดทุพาองเปียอินองมักไก่เด่นตาเฮนจีนที่เต็งอินของเจ้าดิ้งลุงดามิงลุงดำมาไหมไม่ได้
ทุปีมาเลยจินมังทุเกนปาตุงปนาทุมันพาตัมปีตักจะใครมันนะทุเกนนางในสักฮีจินมังปาตุงอาลุงดำมาหังตัวน่าอะตอมโนฟันไรซิ่งคอมมิตี้เตปนินะทุจักสังนามนิ่งไงมันนี่นะตัวช่วงเงินนิ่งเตจะต่างนาตัวอาสามิปานี่อีเวกปีนะเคยขุดแบ่งก็ไม่นะลมมากายเตะซ้ำนิ่งมั้งอีได้โจสอนรถตามมาเด้ฮัลโหลโซมีดัมโมตักแค่โซมีเข้าไปเลยกาไลใส่ไงเกินตักเกตักแค่โซมีใครเลยมาสานาลุงดากลุ่มนี้ชิมาอิงอ่างมาเด้อฮีคอมปีตัวนี้นะจิรามินะปัสยานี่นะคอมปีมวกใช้ดีนะหุ่นผ้าองเปียมันนี่นะหุ่นผ้าองเปียตกบ้านมินทนาต่างๆเห็นตัวคิดจังนี่นะ ZIS มาไก่เตไว้หอมนาเกลเสียมนาโตคอมปีอภิจินใช้นั่นดีนะองกิคอมองกิเฮลอันเนวเป็นปันอเลียนเป็นตรงนี้นะตกบ้านมีมากิมทุกฝั่งพิตาเห็นตัวฮีนะตุยนะเกยน้องมูวอลเลออนเลซงฟันลำมาฮิเปียนได้เชิงนั้นน้องเตลเซียมุนตุยนซงฮีคอมปีอภิจินเทนดีเลยอิโลจินเทนดีนะการสันแม่เมื่อต่อยาติเกตของกิบอลินะตักเชียงยินะฟันตัวหม้อยาโตเก็บนาไอซงยินตักเชียงยินะ1 million project ไอซงยินะ ZIS หน่วยอะฟาร์เรชิงคอมมิตี้นะไว้ตั้มปิดตักกินเอตุ้งซงอีคอมเปียดีนะเดียกกินนะฮีอีติเกตจวงนะเป็นตุยนะตูลเกียดอากิทวีนะตูลสกิวากิของขินซางาปันจะกูของเบกอมไลตัวมันนี่นะฮิลายังกิของเข้มเปิลตัวนี้นะเลยเราเปิลมันน่าจะเราดีอย่างเชี่ยมาสานองเชี่ยวน้องมึงเอ้ยหินนู้นแหละบาดเจ็บเป็นอะไรขินส่งตั้มปีตะกอมนี่นะตุ้งนี่นะข้างโน้ตเดียกกินนะ challenge เป็นว่ามึงง้อหินข้างโน้ตกิเป็กดีอย่างขัดเวฮีทุลุสิมคอมดีเนกไว้กันในแคมเปวินขัดเวลากันในแคมเปวินขัดเวลากันในแคมเปวินอีกำแบกตัวมออีกำตันนั้นจุยนี่นะกุกแบกอมไหลมันนี่นะเปรมไหลมันนี่นะเปรลานี่นะเปรลาวินะเปรลาวินะลาวินะนั่นอะไรสักคำตะกุนจิโมสักคำตะกุนจิโมสันตะกุนจิโมสัตตานาเลียนจิโมสัตตานาเลียนปีโตสัตตานาเลียนปีโตนาเลียนปีโตองเจียลุงนะตัวเบกทำเลยนะตัวอยู่ตาชันดาไม่ต้องอิโมสามมาบางนะตัวโตอาจินปนัยจงตัวปนัยจงนักจิงอาใช้ถูมอหัมพันนาตั้มปีตะก็ไม่มันตัวจงมังอยู่แค่นี้อินตัวมันนี่นะอินนาขาเขียนะมาไก่เตไว้หอมนะเกลนะจุยเสียมินส้มลีส้มงาโตมาปังหอมนี้จีนะโซมีนูเลปะอุเลนาวอกว่ามาเปิวโตป้ามินโตจัดตั้งนาเลียนปีโตองทูมิงตัวเบกทำเลยนะออนไลน์องเอ็นแคมเปวินซงออนไลน์ปั้นนี่นะเลยถึงนะดีนะฮิลายะอินีเนลปีสุยลุนจีดีโมหนูจีดีอะไรรู้จะโมเลียมาจีแรงซงโมมาเบลตัวนี้น่าเซลวะอีตัวมันนี่นะอีนีเนลเกี่ยงอะโมออนไลน์ปั้นนี่นะมาเกี่ยงกิเลสจีโมออนไลน์เอาเงินแคมเปลโมตัวขัดหินเจตักแค่โซมีตัวปัจจุบันฮัลโหลตามาโซมีอิดามเตคียกิซาเกย์อิดามเฮียฮิลามาเตฮิลามาเตอีเวกปีน่ะโซมีจีนี่โซมีลุงดำฮังเอ้ตัวนี้นะจิมังพวงเกมมาบังอินไอ้ถึงคอลข้อมนุนนัวมาคอลจินห้องลายเลงทะเลมอชิงเอ
อาบ้านมาบังเจียเล่จีนห้องไล่ตัวละเล่นเล่สำกีบังห้องเข็นเข็นจีนอจิมาเต้ตัวนี้นะไอเต็งคอลคอมตัวบ้านทุพังเปียฮีตัวนี้เก๋กำมินกลางผู้หินากงไปนาเนสวิลล์เทนเนสซีฮีเก๋กำมินเซียมโนฮีเก๋เป็นเบโรคริกมิชิแกนปันฮิงตัวนี้นะคอนเสิร์ตลำเต็งกี่ปันดิงฮิวงี้นะมาสเปนนี่นะคอนเสิร์ตเบนเต้องอินโทรดิวส์หน่อยมั้งมั้งอามาไซนะลีดกีตาร์มาซาอุคายเล็กเนสวิลปันฮีคุณเป็นนันนมักสักเสียเจ้าบ่lead guitar number 2 องตุมสักดิ่งนะอุควอลตาตะคิดเสียงนะดรัมองตุมสักดิ่งอุทังกิมคุณเป็นนันนมักสักเสียเจ้าบ่เลยอาบานะเบสองตุมสักฮีจะกมงตาตะคิดเสียงนะคีย์บอร์ดองตุมสักฮีอุทังปีคุณเป็นนันนมักสักเสียเจ้าบ่เลยขัดเวลาเบนเตอริงนะขัดเบคุณหมวกสักลายนี่มั้งวู้น่าเสียรวยน่าเสียรวยอีกปันไม้นะอามาเทมเบหุ่นไปปักนี่มาเต้จะรวยมาเตะกวยอามาสเปนคอนเสิร์ตอาลังสักดิ่งนะจามดิมอิสามดิ่งอ่ะอาบานาคิกิงโคลดิ่งนะทั้งบอยตัวบ้านะงูโนจีเตะอาจจะมีนะสามหินิโมขุดเป็นนาตัวหมวกเสียนี่กวยฮัลโหลอีเป็นไงดำเนี่ยอีคอมปีนหัวไม่มาเด้กว่าคอมปีอะไรเรามีคอมปีนั่งคอมปีเก้คอมปีเอ้คอมปีอาเมนโอ้โหปูกูจะใครพวกบ่ปูป้าบันซาจีหลังสันยังไงมั่นักไงสักบ่ ถ้าแต่ต้องlàm ra giả thì mà côต้องlàm xong cái trang vào làm ra giả lên này đinh ra giả thì làm ra giả thì mà bác làm lâu đi không bí vẹn mới thế
pasya din hunwa mun phang piahi manina nuap takina sang ngai ni mo kata te song ok zia nu jiคันเป็นปั้นกิ้งด้วยตัวเป็นอาซินนะนี่ใช่ตัวอาซินนะSo
忙，谢谢来你。对那巴拿，吴昌博，库贝纳多忙，谢谢你。Halo, ada munya? Dom. Tulpan ka si lasan lima. Hello, hello. Eli tong sa khom nung ấy. Dẫu con mẹ lom huy khi hồng la xin chỉ bao chỉ tên xem hiao hiao theo nào tên hồng xem linh xa xa dẫu cầm nôn nuông cái lom sang nghe dẫu cầm mẹ lom huy xin chỉ bao chỉ tên xem hiao hiao theo nào tên hồng xem linh xa xa dẫu cầm nôn nuông cái lòng sang nghe cả linh đón lên phú ba hoài sai ca sẽ luôn mong pha đến tu bàn cai sâu ta sẽ đâu qua lo dù lâu đình môi ca phú ba mà băng bắt xa kia băng xuống đi xóa mong thâu quân nhá lên tăng xa lên chi vật chi tên say là nô ô nằm dầu lấy găm năn nòa mồ chích chàng lung in con yêu thấy dia từ mùa hè nó đã hết lông cả lên con lên hoài xa đi ca sẽ lùng mong và những tu bàn cai sâu ta sẽ đâu qua lo dù lâu tìm môi ca phù ba mà băng bắt xa kia băng run đi xóa mong thâu quân nhá tăng xa pasanya bang suni gian chiang tung sâu không tangi dẫu gầm nôn noa mà tang sinh se quam chi xích tuy sáng loang xia xia
cả khoa đặc lên khi luồng sáng nghe ta lên đón lên phú ma hoài xa y ca sẽ lùng hồ vang in tu bàn tay dấu ta sẽ nung qua rồi xuống lâu đình môi ca upama bang pasagya bang zuni suamong kawul ya tang sa tang te upama pasagya bang zuni Nung Namay! Wow! Wow! Nasa mamatakin ang sasak, Changboy, lung namamahang mo. Abane na, nguno sa minili. Hello, dam kim tek hiao Zomi. Tunita kena biak pasian min Nitak Masa ing tazo janga ZI USA Music Committee tia tunga hitaka ka perform tate na dingin hunong pia na himanun lungdam mong ko no aming tunina akong sagding lapen Zomi sunni chi lahina nung kumlamina Zomi Idol 2018 live winner song hina tunina atakinong sakining. Swake, zogam zomi suni jingge, lung tua na bang bang ko me lom sange, dây dan na te bai kia, ki kwa na lai na na ina de, thang ho lian đâu u nao lung in keo kik ni, dang le ke. Ba ina albang bang tingka hello kang son mom dom te yang ingay na ilay itong dake lamang hilin tumbang ching ding tay sak ni nang leke bele pung bam le hamin ong hal ha Zomi hang sin lai wa ko
siak saktahen. Lungdam hi nguno tunga lungdam hi Amazon 2018 lai na finalist khat hi la siam khang thak ene hi tuina aban a nu moi biak lian asam hini mi ping khut ben na to muak za za ni Hello, Zomi Dammo. Lung đam ấy kim mu thầy mo na vek piu na khát le khát tông lên thầy lâu cái mà nên na hi tung pa nên na công nghiệp cái Zomi pi tên na vek kun khu tông lên ning. Tôi ni na sak le khanga Zomi te i na peu peu wa gal le sain ông mai ngap lua sama ma i hi mà nên na lam kapau tak le sala mate. Ena poi mama ena tua te i tua hang ena agal hang tampi i Zomi na inai te hang ena damle bita i hi manena tua te i za tak na ina zogam i na le amau te i za tak na ina zogam wangin chi la hong saning. Qua băng hình
lung đam ma hiang tu ma la izak bangina đâu lai dai bang athen chiang zogam hong palte adam lai ting don bang kitwa dinga ai zong lung de ting kim non lo ding chi hi ikido na vai teng ong bein izogam hong pal le lung de ting akim non lo ding hangina ikilem na ding ikigom na ding a hi le kanun tang na kempingam ve ve ing chi na la hi lung nam hi Abana siama nuam lek asam hini. Ben na tomuak se ni siama nuam lek. Hello. Idam takiamo. Tuni inakpi takina kalungdam. Topan chidam na tupang piain. Tuni le somni le likum. Zomi Khawmpi. Hichi bangin ama biak na te sunga hi zongin. Iminam boy te ang kihel sak ibiak pasian tung lungdam kako masahi. To kichangina ZI DC area te tung ahi zongina. ZI USA te tung tona hi zongina. Mi tampi takla sa siam tampi takom kala. Hichi bangin kong din khak pen nakpi takin ang tangin. Tuni kong sak ding la pen. Zomi pasian chi. To ahi na ivek pi na. Tui pigal kadong tun ibiak pasian tunga ilungdam ko nalahi hilato lungai kom ni. Dakin zombie kem beo na ngai di un zombie nunna gil kyal hak sat kala de le sa kom kala sile tele ineng le don tampin pasian phat so zombie hong lam tàu ba pasian phan đi nan lu hong yên zombie lam khem beo khoa đang đi un dâu lâu tên ngõ dâu ta tê hay na moan lệ qua muốn tên đặc in tàu ba phát khom đi mô hallelujah chi un quan vang kẹt xa dâu mi tê nôn na oh hallelujah dâu vẫn tối tê xian mang làm riêng to dâu mi giang quá văn nồng dâu mi tê hong lam tàu ba pasian phan đi
Amen. Wow, wow. Hello. Wow, wow, wow. Nasa luay mai. Giang na Bisaya le. Kisa Casey Giang na Bisaya le. Khoi le giang no pisaka le. La sa tei pa toy na ni vek pina o nge ngai na khut beng sia sia ni. Gam ngai na la te ai zong ina thu toy zong ina ong ki su te za ki tak chang ina tuni na khang thak te tung panina lam na to lam na la na te nei ki ding ai manina to te ong nei ding ngun nu zetai okay te amau te imuang na na i vek pina khut beng ina khat ve amau te sam leo leo ni le sắc miền lối bóng hùng khi thăng sẽ lên dày bung cấp biếng nó dù cầm nó dù bay bình yên cấp thơ thầy quang dù về in đi là thà đê khi hay đắng xeo xẹt mà lê nhàng na tiêu na
Wow, nasalwa. Lamu nop, lazang nop made. Uham te a, dam khang no te a, khang thak to kizui na made. Ye tak changina, amu nop dan atuam. Mukhai manina ham phama mahange. Tuna abana zomi le zogambu bading tungen na le pyake na to ong makai ding ina Reverend Dr. Paukan Kai zatang na to asami pani kun ben na to muang nei le hangina zomi te omin zomi te om manina zomi khawmpi om hi happy na to khut tak lam to chet phodi ni happy na te vekina tua khut tak lam ji anei teng lam ding happy to alam nom teng che ke happy na to pasien happy na to ka khe to ding thei la te khe bo ding to phodi ni vekina na ding to ji phod wo Salom China Tuveong Padine Khani Chom Salom Khadailai Salom Khadailai Salom Utena ute Nana ding layun Vailian tak agi sep ding te Agi kuplayun na tusan ke kumina sep ding te kiding hi Pasian intuni na zomi te tupang piay na turni le som ni le ni sangin aza tampin mi bijong tamzoin no kilop zoin pasian wang na tampi kilang zolahi toy man na tuina izo ka ma ding zomi te din thungen na jong nei ni to dak chen na piak khen na jong nei ni Pepsi to Israel can pay every penny to save Israel. Akiji bangin. Pia khatta to Israel gam hon khading achi bangin turina. Pay every penny to save and to save and develop zogam and zomi ching yat ding hiang. Uten autte sep teunomi sep teunolonomi. Nuntak na husanak hang hat bek to pan huong ko maimanin. Tua song ina na hoi tampi tak sem ding hi manina den chiang in zong piak khiat na den chiang khang no te na ong kai khom ding a piak khiat na na set tak in zong nei ding hiang tua mai na ama sape ni na tua dena lakisa te ka ngai to wa
ก็มัวนะก็คิดตุยลวงก็คิดตุยลวงอินะเป่าเทโลหิทุนักปีตะกินเงนี่นะลำตังจงกษาตัวเต็งปันนักลุงสมาติลนะขัดองสวกินะตัวลายตักโซมีเตอิดินมุนเป็นสันตุยปีโนเลเจเดโกกุลปีโนลบางหินเดนเตปัสยานะเสพนาลำเลียนปีเกี่ยวกับดิจินตัวปานองเทสักฮาเลลูยาตัวไอ้มันตัวนี้นะตัวปามินโตข้ากาลดูนะอดเจียนะขัดที่บอลพอดีงาเฮปีนาโตขัลนินไม่นะตัวสกุลลาเดนเจียงนะอ่างไอดีงินะขัลนินไม่นะตัวสกุลลาอ่างไอดีงินะวานะสังเบลนาคงจีเจียงนะปัสยานมินทางตาเห็นจีนะเลยตัวได้มีเตตุงะนมน้ำตาเห็นจีเป็นนิสวานิตุมนาสกักขังะอีเวกินดินไซน์ขัดเวย์ตัวปามินโตองเจียพอดีนี่เฮปีนาโตขุดตังลำเจนนี่วานะสังเบลนาตัวสังไอโซไลวานะสังเบลนาเลยตัวได้มีเตตุงะฮาเลลูยาตัวนี้ลำมานักเกี่ยตัวฮิลามาเกี่ยงันนั่นลำเกี่ยงเงินเราฮิลามยังไงวานะสังเบลนาเลยตัวได้มีเตตุงะฮาเลลูยาตุนอินุงลำมาตุนนุงลำนังวานะสังเบลนาเลยตัวได้มีเตตุงะฮาเลลูยาตัวนั่งลังขันละมาอิงันโลนั่งละมาฮิลามาวานะสังเบลนาเลยตัวได้มีเตตุงะฮาเลลูยาตัวนี้เรามองเร็วว่าเฮปีนาโตอีเวกันลุงซิมกิโตกันฮาเลลูยาจีน่าสักอีเวองเสียตัวตั้งจะขุดเบกินะขุดก้อยมุดเทเตนขุดก้อยมุดินเต้าปาไม้พาจกินะกัวจอนนั่นละดิ่งยังฮาเลลูยาสักอีเวองพนิขานิทอมฮาเลลูยานีเวฮาเลลูยาทุมเวฮาเลลูยาลีเวฮาเลงาเวกุกเวสักอีเวขุดเบกิน้องเสียฮาเลลูยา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 ตุยนะปัสสัลเข้มเปวินโจกัมไม่เข้มเป็นโจมีกิดองดีนี่ปัสสัลเตขันนิทอมโจกัมไม่เข้มเปวขัดได้เลยโจกัมโจมีโจกัมตูนนักขอพดตูน่ะโจกัมคงจิตตักเตจิดำตาเห็นฮันนี่ทอมโจกัมทุ่มเวตาจิดิงโจกัมจิดำตาเห็นโจมีคงจิตตักเตนมนางาตาเห็นโจมีนมนางาตาเห็นนมนางาตาเห็นตุนโจกัมคงจิตตักเตบิตตาเห็นโจกัมบิตตาเห็นโจมีจิตตักเตดาวไปตาเห็นโจมีดาวไปตาเห็นโจมีคงจิตตักเตกิปุ่มขัดตาเห็นโจมีกิปุ่มขัดตาเห็นฮาเลลูยาตุนยังไปอาจินาเตแค่ว่าตัวปานงดำสัตตาเห็นอาลุงกันแต่ตัวปานลุงดำดังไปตาเห็นเลยตุงกิวเลียมเลยตุงปั๊มโซมีออนไลน์ปัญหาไงตัวปันขาดำนาตักสาดำนาสวดตันนังไปเจียตาเห็นตัวเล่ลุงดำหังอินตุยนาเฮปีนาโตอุเทนาอุเตตุยนเปียกเขียนนาหุดิเดงให้มันนะ
Zogama gilkial dang tak chimo gentei Zogam zomi te sunga dek ding don ding sil ding ten ding nei lo gam singnuai gam mola galtaya gilkial dang tak inui pai sangkamilai zom te dingin Tuni na piak kian nai nei dinga khang no teng wak dingwa ko matunai lo dingin din sai na happy na to pamin to ko jong no te bang mai na ông y tung ông ayung ông paung China ina lakin tuina khang no te ki pandinga tua sungina utena ute them chi khatu kong la di to dakte iman chiangina thungen na nei di hiang happy na to tuina khang no te ki pandinga to pamin to sep bang bang tuina sem khom di ta hiang lung da mei to pan tu pa ping yat ding hi tunia na piak khen nan gil tampi tak gilwa sak ding hi dang tak tampi tak adang keu phasak dinga utena ute Izogam chimhi Ilelaute ki hali Gal kita hi Nidangina No pasyan na sente Gamlamin ang vayong ki helke unchi kazamunhi Gal tay jang pasyan na sente Ong ki maap tuan lovin Ong kita isaki Ilelau ki hali pasyan na sente Inte yung kang tumhi Pasyan na sente na Gal tay telang maap kay Inhal telang maap tuan kay Pasyan na sem kempeu khulawin mo si bagina imite sa dading na gilgil ng tak tadi na mapalo pamotahi galtay talaga pasyan na sente pahi inlalaw ka talaga pasyan na sente di mapahi tulay ta kita pasyan na sente gilgil ng tak chimo gantete Siao, tugen nang pogen jin ki tui luang dam da ba ang hopi, asoma simpamoki. Gamle binam vaya pasyan na sente ongki tulmo keun nong chi ding wale galtai chang mapun. Ilalawa chang mapun. Ko ajong kangi, ko te yung galtai yung tuai man tu na tau pa mai phazon tak lu ka sahi. Zogam chidam na dingin zomi te chidam na ding le daw pa na dingin pasyan na senten mo si bangin khulap tak luwa kasahi tualaw hi tainon lohi toy matuni utanaw tanak pita thunget ding tahi ei tagin lugi tuagin thugenin online pa nga khem pa thugen lehang topan tunin santui piong kan pi ding tahi Jericho kul pia chim sia sia ding tahi topa gol zona ke busia sia ding tahi Hade kun beng lai ni hallelujah Piak ken na zomun piak ken na zomun na piaun tu lai takan na piak dola piak kat peng ni in tu zo kum li kum ngate dola tul khat na piak sang tu lai takan pek kat peng ni na piak ina inui te pa te tu ta te khoi tu te imi pi sa pi tarin man ne so di hi Tau pa di na am takin na piaun, punelo takin na piaun. Tau pa minto gilkel dang tak chimo gen thei te tunga na sem hiang. Tau pa na thupang peng yat ding hi. Thupang peng yat ding sumle pai popaklo nam vole jong. Check bu khong pian apon nam na piaun. Toi keile na minto na piang nop zato na phone number to jong lai to jong nagel thei te. Da sep nop tan le alam pin na jongin. Haile tuina. Thungen ding hiang. Iom na bel lemet kei ahi zongin ki phat sak na to gwal zo kei ni ki let sak na to la gwal zo kei ni pil na to la gwal zo kei ni hat na to la gwal zo kei ni hau na to la gwal zo kei ni siam na to la gwal zo kei ni in I gwal zo ding pen to pa mai phai nga la gwal zo bek ni to pa lo happy bek la gwal zo bek ni to pa I tu happy now ne lai la gwal zo bek ni zo mi te ki pasak na ding tem zom kei tun penu te nau te sep khopun mai no khopun ki lang bol hu ni lo ki gen se tu ni lo ki el hu ni non lo ki gim ne hu ni non lo to pa mai pha zonga ki ta mai no thobun ta hi happy na to ki ap ki pat alam dan nga sun ke la yom na bel limit ke ayang kalung tang sunga to pan long lo ma mai manina yom na tek panina alembang dan danina khuk din na jong tuai jong iling dam ba dan na to pa maya kiniam khen na ivedak lak phod ni happy na to alembang dan na tu na khuk din na jong ina na khud dalam to chiatun na khud dalam to chiatun ivekina ute na ute na tek panina khatve aging khen thungen in to pa ma ki ko di ni thungen di ni
ทุงเอ็นนี่โอ้ตัวปาปเซียนตัวนี้นะนังเราตัวบังมากระเซมเทกิวฮีนังมาเฮปีนาเราตัวบังมากระเซมเทกิวฮีตัวปาตัวนี้นะโจมีนงโบลานังมาไม้พาจงเทลายดินกูเต้นนงดำสักไรมันกันนัวโมฮีตัวนี้ตัวปานังมาเฮปีนักสางินะฮิบังอินะตัวปาตัวนี้ละสมนี่ละลีกุมาดิ่งอินZomi Khawmpi nong bol sakti manin kanua mo hi leitung bapam Zomi khem peute tunga nom nam ta hen dai nam ta hen gwalzo nam ta hen chi thei nam ta hen swada nam ta hen tau pa he pi na tu pang tung ta hen mo tau pa tu ni in kagam ka leivwa kanu te ka pateu ka khwa ka tuiteu o in le lo te kang hi gal ta hi tuk pin waya thau si thau vai nuaya gil kel dang takin o to pa gwa zu dai kai te thuakin omu hi ong happy in to pa tu ni nang ma happy na ka kisamuhi nang ma nom na ka kisamuhi nang ma min than na ka kisamuhi tu nung kum tu bang hun lai takin manipur ka mam zo mi te tungaโอ้ตัวปลาวนาลินนาเลียนปีองตุงินหักสัตนาเลียนปีองตุงินตูกุมีนากอลกับมัมโซมีเตตุงะตูไล่แต่หักสัตนาเลียนปีอมฮีตัวปาเฮปีนาตูนีอินกะกิสมุฮีตัวปาตูนีนะโอ้กิลเกียลดังตากเตลุงคำสินคำเตตุงะตัวปาเฮปีนาองกิลังสักินตัวปานมนางกิลังสักอินตุลายตะกะสิงลวยกัมัวละโอ้เอามาฮีกันนูกะปาเตวกะสังกะลายสมเตวโอ้ตัวปากะกำกะลิวอะหุดีงาโอ้สิงลวยกัมัวละอมตัวปาโซกำตังวาลเตโอ้อมนาติงทุพังเปียกสักตาอินตัวปาเก็บนาละอมปีนาละกวลโซนังอะสักตาอินตูนี้อินตัวปานังโลตะกะกวลโซเกดิงอุฮีนังโลตะตัวปากะไม้โนโซเกดิงอุฮีนะเฮปีนาตูนี้องตุงสักตาอินตัวนี้นะเลยตุงปะปามโจมีเข้มปุตเตตุงะกีนางกัวนินกีปุ่มขันนางกัวนินไม้นอดคมนางกัวนินโอ้ตัวปานังมาสวกนบนาเลน้ำไม้ผสมนมนางกัวนินตัวนี้กีเกนเสียนาเดใจชุ่มนันตะเบยตาเห็นกีลังปันนาเดใจชุ่มนันตะเบยตาเห็นขันละขัดกีลนาเดใจชุ่มนันตะเบยตาเห็นโอ้ตัวปากีหอมทอล้วนนาเดใจชุ่มนันตะเบยตาเห็นตัวนี้นะกัวโซนากะลาวฮีดาวไปนากะลาวฮีนบสักนากะลาวฮีกีนากะลาวฮีกีปุ่มขันนากะลาวฮีโจกำจิดำตาเห็นโอ้โจมีเตียวมนามุนาตัวปันนมนาได้นางตุงตาเห็นกอลกำสวกเฮลน้ำตาเห็นอเมริกากำสวนนมน้ำตาเห็นตัวปาเดนเจียงนะอเมริกากำสุงเลยตุงตัวกำตัวมัมโจมีเตองลามสางินกาวนาตัวคุมเตอังตุสักินซินเนธาตัวคุมเตอังตุงสักินโอ้คอนเกรสแมนตัวคุมเตอังตุสักินเมียตัวคุมเตอังตุสักินมิเลียนาบิเลียนาเตอาซาซาตุลตุนเปียงสักตายละเพรสเดนตัวคุมเตอังตุสักินตัวปากะกำเกลียวอามิเลียนาโอ้ลบตะกาหูเสียโจดิงินเฮานาเลนาพิลนาเสียมน้องขังสักตาอินนัวมงตัวนี้นะอดีตกันตุลายตะกันเทนเลียนปีอัฐวกกอลกำสวามโจมีเตอินเดียกำสวามโจมีเตตุงะน่าเฮปีนานนมนานงตุนสักดิ่งเจสุนมินโตขัลขัตุปากิเปียอินเจสุนมินโตกอลกำทุปาเปียอินโจกำทุปาเปียอินตัวปาเจสุมินสวงอินทุกงเงินตัวปาเปเซียนโออาเมนอาเมนลุงดำเมตัวปานทุปาเปียเจตาเฮนเอาลุงดำมาเมZomi le zogambu pading tungen nale piaken nato hong makai sak Reverend Dr. Pau khan khai tunga lungdam mama hang to bek tham loina apekia me mal khat kim tunga zong lungdam mama hang abani na Zomi scholarship to kisai pulang nang tugen nang nei sak dingina scholarship committee te amao za ta na to asabi pani kut benato mong nei le Zomi Innkuan nina tulni le som ni le ni kumpani na Zomi scholarship kipiai na tuna kumthum kipeta hi tulni le som ni kumina scholarship anga ni kipia ni in ngai na tulni le som ni le thum kum tak chiang ina nga in nga hi tulni le som ni le li kum tak chiang ina mi nga ma in nga hi tu ni na tua te piakhian na hun hiding hi chi tua masanong gen nuaming ina scholarship program sunga committee kinai na ke chairman ka sema tua chang ina
ส่วนเรียนตัวมันแต่in MD PhD ตัวจ้างนะตัวบนสิ่ง PhD ex officio board chairman และ executive director เตกิเฮลีจิตัวอามาสายน้องเกนนัวมิงตัวนะตัวนี้นะ scholarship เปียกดีสูงปานนะ ZIUS สุมันในเราฮิโลนะอันในสูงปานนะก็อินกวนมาอุ่นมีขัดเป็นโดนาอินะเป็นวามเงียตุนของจีอินปีสปิกาปูทางลำตุงเป่าเตตุงะจะได้ช่วยเสียนะนักเปตะเกนลุงดำก็ห่างจีตัวจงไม่ปีเทดิ้งนะหงเกนวามิงปูทางลำตุงเป่าเตนะตุกุม2024 Zomi Scholarship อ่างเตะขัดอาดิ้งโดนังเปียวฮีจีตัวZomi ไงลัวตู้นี้เป็นฮิตังกมเทนวมยัดเองปะหางยามจีเล่ไอ้Zomiแต่ตัวอิสยามนักลักกิมูบอลลุงสุยแต่จงไอ้ฮิจงอินชินลงไอ้ฮิจงอินวอลเลย์บอลฮิจงอินซานีบังบาสเกตบอลฮิจงอินตู้นี้บังฮิเล่มิวสิกตัวมอจงเงินตัวอินตู้นี้จงไอ้Zomiสุงะปิลนาอิลักยันนาฮิดิงฮีปิลนาอีจีเป็นแก่ดิ่งปะหังทุบปียามจีเล่ไอ้Zomiอเมริกันเตะดิ่งไอ้Zomiอเมริกันเตะดิ่งไอ้จงเงินไอ้แก่เล่อเมริกากำสุงะอมโลZomiอินเดียกำฮิจงเงินกอลกำฮิจงเงินมาเลเซียกำฮิจงเงินกำตัวมาZomiเตะดิ่งกัน education เป็นทุบิสาเองปะหางยามจีเล่ education เป็นมังเตจีดันฮิเล่ the great equalizer น่าจงเงินน่าหาจงเงินปิลนาในเลจินแซนปีดิงฮีมอนูเลยนะป้าตะกานักขังแค่จงเงินไอ้แก่เล่นูเลยป้าตัวขังแค่นี้จงเงินปิลนาในเลจินแซนปีดิงฮีเตแต่ฮีอเมริกากำสุงะองตุงินฟูดสแตมของ government assistant ของตัวนักกิปัดจงิน education ในเลจินนักโกลจังมิลเลนยาจงยังเทดิ่งฮีแต่ตัวจังอาเกน education เป็นทุกปีสายเองตัวจังอาตุนีแต่ ZIUSA ปันฮิดานา scholarship ไอ้กินเนี่ยกันทุบปีสับยังไงตัวจ้างอาตุนผู้สวนปีฮิตรงเงินฮิตากาจะได้USAปู fundraising แต่ซุ่มอีพยักเทคน่าดิ่งองค์ไว้หอมแตกฮิตังปันจาตักนาพยาอิงตัวจ้างตัวนี้เป็นฮิเลกจงฮิลาจะได้USA scholarship award committeeองค์ที่เฮาฮิ committee ปันแต่ Zomi ไอ้กิจขังโนสังนาบังเตะ bright mama ปิลมาเตะต่อกิมุขามาวิสตอรี่เตะสิมาในคัดในมินิสอมลิลังในคัดสุงบังก็ได้ดันวัวดงอินเทอร์วิวฮีตัวคิดจังฮี scholarship อ่างเตะฮีตัวจังฮี scholarship อ่างเตะไปฮิเล่เกี่ยมูนาฮิเล่Zomiเตะ the finest มา apply ลักexcellent เตะฮิดิงฮีตัวจังตุกุม2024Zomi nga kitela tengpan nungku mazong 2023 มีงาคิดเตลฮีตูน2023งาเตะองปุลักมาสนิงฮีเตเบิลนุ่งกุมางาคิดได้จังอามันล่างเวกาปุลักนี่ตุนไซน์ number 1องกี่ทีเดียวแกฮิตกาเทตังไปวงบ่นางเซียนทอนปีคอลซานนวมมันวันจางปีวงซานยันซาซันและวงซานแนมเอ้ยนักขุดแบงดิโวฮิตแต่เป็นฮิแหละนุ่งกุมา2023ZIUSA scholarship งาตังฮีตูน2024ZIUSA scholarship งาดิ่งเต็ง
ตัวน้องปุลักตันหนิงอินฮิตแต่บอกกี่ announce ขึ้นมั้งไอ้ยังฮิตังอ่ะจะได้ USA คอมปีอ่ะrecognize หน่อยมีจังอ่ะปันมาสักิน Merryman Bowling Green ปันเฮ้ยตังอ่ะนั่งนับไปเสียเดียวอันนี้นะกิมซวนลุนปีลุนปีส่ง Bowling Green ปันมาเฮียslide number 2 อาทุมนาตุนหนูฮิตามอหนูจิงวันกิมไอ้แกเลยอามาอีตังอะไรดิ่งขัดมั้งองลาเป็นบอลหมอนกิมที่เราโอเคกับเวกวอลกรุ๊ปพิกเจอร์ขัดใจนี่มั้ง bring it in okay เดินจังนมไลฟ์ slide number 3 ตัวจังหมายกุมอาดิงซง2025จะได้ USA scholarship อาดิงซงกี่หงตายกี่หงดิ่งฮีเป็นฮีเลย November ข้าสมลังงานนี้ปันกี่หงดิ่งMarch ข้าสมลังงานหมายกุมจังกี่ขักดิ่งเต็งปันฮิดันมาฮิดันเมลห้อยมิเปียวแต่ด้านนังฮิตากขังโนเตซงโนตซงฮิเจดิ่งฮิเจเจ้าองหันถมน้อไม่เงินเต็งปันสังนาปังเตไปคิโลนูเลป้าเต็งปัน local ทรงมีอินกวน leader แต่ฮิทรงเงินปอเสียแต่ทรงเงินฮิดานาขังโนเต is education education แล้วมาหันจำปีฮิจะได้ USA scholarship แต่ห้องจง apply เต็งปัน education มา prioritize ดิ่งจงกันหันถมน้อไม่เงินเต็งปันตบนาฮิเลฟันจงกิสัมไม่แต่ฮิเป็นฮิเลไอ้ฮิเทเลตู้ตุงบังมีง่ากิเตลไอ้ห่างเปียกอากิตานฮิเลมีซ้อมบังกิเปเทมีซ้อมบังกิเปเลไอ้กิควอลิฟายเปียมาตัวจังไอ้โซมีสุงขังทักสุงเปียนาอันนี้ตั้มปิตากมตาเปียนาสุงอาหารจำน้อมจงตั้มปิตากมตาตัวจังฮิไอ้มีปีปันไม่แต่จะได้ USA ปันไอ้ฮิทรงเงินมีปีปันsupport encourage ดิ่งจีกันองหันทำน้ำยังไงลุงน้ำเจ้ามา slide ช่วงไปปักเดียให้เป็นอะไรอินเต็มปันก็มาอ่ะมินิอมอ่ะ slide 2 second slide number นักขัดนี่อินเต็มปันก็มาอ่ะนี่ส่งอมินตัวแต่ส่งองปุลักหน่อมิงบ่เฮียอัลยามันเลียนนวมตุไลตัก BA in Business Massachusetts Myanmar Institute of Theology และเต็งปันขายบ่มาส่งตุก็มาไลน์ตุนี่ไอ้ตรงที่เฮลเทลุนไอ้ยังตัวแต่ก็ส่งจะได้ USA Scholarship ปันพร้อมมาaward เอาจะองแกนนอมิงไงลุงดำจุ๊บไปลุงดำมาเล่จะได้ USA Scholarship Committee แต่ตรงลุงดำห้างอิงไงน่าลำเตะเวกฮิโลวินะพิลนาซงทุปีไงสุดตะกามองหูนาหางวินะลุงดำมาตัวเบกทำเลยนะเตลนางเข้มเบียวตัวซง congratulations ตัวเจียงอินะตัวบ้านะโซเลียโซตัง
committee te ipai madawina special presentation YD te tung panina asami pani ไว้ดีเตงาก็มีนาจากสังนาคารุนในปังนิงอเดนินาฟงขัดกิมุขายมานินาอามังสักเตยนะมอฮีเตงาองกันุนจีขัดตัวองจะสักยังไง a cover pen ni le ping mo amana pen cross tuang mo Oh my god I almost YD to me is being involved within my community. นักเรียนปีเสพครบน้ำมัน น้องซุยค่อยกิเซนนาคันไอเฮี YD เป็นแกดีนี่โจมีคำดักปีเตโตกิโคคอมินไมนอตครบน้ำมันฮี A community of like-minded individuals. เปียนาตอมตอมสินนาเบกิโลมาไกกิเซนนาโซฮีฮี YD mission ahi le Zomi pitching siam sin pitching hi a Zomi te ki pum khaden na sem khop thai ding le khan le khat kilap san pen wai ni na hi. Also, YD organized the young people to work for the welfare, betterment, and progress of the Zomi community. And of course, preserving and protecting all cultural, traditional heritage and the associated sense of our Zomi identity is the core that YD values. So, you should join YD. Because you can network and collaborate with fellow Zomi youth. It's because the future of our people is up to us. ปะฮังจิและบุญตนโตมาอมคังนาเตโตกิตัวอินนักแซมคอม Pahan kile siam na tom tom kisin kia to siam na ten minama ding to sangkit hi. When our children tell our story, they'll tell the story of YD. So if you are someone who has a heart for community, YD is the right place for you. So, will you join hands with us to shape a brighter future? Alright, Zomi YD te ong mong sang ngay mo mo khu pen na to khat pai lai. Hiteng mo kum som lenga pa na kum som thum na mo ale na khu du nang la mo dia. And say Zomi. Come on, where are all the young people at? Age between 15 to 30, can you all shout YD? Alright, som thum ba te ba nga na ma mang mo ina ahyang ina tu nia kong ngen ding pen kum som lang kum nga pa ni na kum som thum chang chang mo to abal te ten jong na ngai sak lao chen ahyang ina to age target au ngen ding hiung mo ina kong ngen ma na ingai sut ding thu ni ong ingai sun khom ni ma te ina to thu ni pen mai la ma pyang the ding thu ni mo athuma sai na bang hiam chi le tu ni khom pi bol no bisana le khang no te ne no bisana le nuam sama ma mate ina mai lama pyang the athuma sa pe na hi le bang hiam chi le tunia khom pi nuam isang ma ma io zia zia pasien min ni phat zia zia mate la siam te na hi amaya la ong sak zia zia upen tu zo
กุมซอมนี่กุมซอมทุมอีตัวเล่อีตาขังอ่ะอากิสมลายเดียมมาเตะโจเป้ามาเป้าเสร็จให้ตรงไงอีเดนลายสักเตะอีงี้น่ะหอยอีเก็บเตะโจปนโจนี่กิสิลเตะมาเตะให้ตั้งเสียเตะบางเหตุกิโลมเทมาอูอีน่ะตัวเป็นตู้โจกุมซอมนี่กุมซอมทุมาฮิดานอีเกมจิงอีเกมจิงเทลายเดียมอีเป้าอีไลอีงี้น่ะหอยเตะมาเตะฮิโจมีอเมริกันอีฮิน่ะโตขังนี่ขังทุมกิจังอีน่ะอีเกมลายเดียมมาฮิเกเลอเมริกันคัลเจอร์โตกิจมงอเป็นน่าอันคัลเจอร์ฮีเดียมจีตัวเป็นอัตุมาสายง่ายสุดดิ่งองเดอิงโมอินาอัตุนี่น่าง่ายสุดดิ่งให้อะไรเป็นตัวต่ออากิเละบุลาโมตัวหินาตัวโซกุมซอมนี่กุมซอมทุมกุมซอมลีกุมซอมงาขังคัดขังนี่ขังทุมเบกิโลขังงาขังกงมาเตะขังงาโซมีคอมปีอีโบเตะนัสเต็กดิ่งมาเตะอีโซนี่อีโซปวนเตะอีโซเป้าอีโซไลเตะฮิซงอินาตัวเตะเป็นเอ็นเกมจิงดิ่งปวพดิ่งซุนโตปวโตดิ่งขังโนเตนะขังทักเตะตรงนั้นมาเตะอย่างงี้นะหอยเตะอีไลเตะอีเป้าเตะpass down ดิ่งมาเตะอินะมาหลวสุกสังดิ่งอินะกิเกมจิงดิ่งอิมีน้ำฮีนาเตะอิมีน้ำเตะขันตกนะดิ่งอิฮีนาเตะอิมีน้ำเตะอิโซมีฮีนาเตะกิเกมจิงดิ่งจีตัวอับยังเททุนีอมโมอินะโซมีหวยดิ่งนะอามาซาเป็นยังไงสุดจังอินะลุงคำหวยมาเตอินะทรงปะเตาหวยอหิฮังอินะอันนี้นะ good news เป็นอหิอาเล่ตัวอับยังเทนดิ่งตัวไม้แล้วไม่เนเทนดิ่งอินะโจมีขังโนตัมปีเตมาเตโจมีขังโนตัมปีเตโจมีหวยเดียองลุดอินะตัวกิปันินะอเบซ่ากุมตัมปีปักปันกิปันินะนาเซบกิปันปันตายนะซุมเปียเฮโลมาเตมินำcommunity อาดิงฮิซงอินะมินามาดิงอินะในตัมปีอเปเคเตฮินะตุนิยงไปเทโลสงอมินะฮิตังอาตุงองดิงเตฮิโมคาเตคุณเป็นนานงเปียกสักเดียอามาดันขังโนมลายซาเป็นมาเต้เจน่าอามาซาอีปะเต่าเตเป็นปะเต่าหวยเฟลโลปัสเซียนไอ้ละมาองมดิงตัวโลโซมีอเฟดิงขังทักเตปันตาดิงอิมังไกเตนองปันตาซาเตขังทักเตตุงามาเตอโฮมสอนเก่งดิงขังโนฮิซาบังเนฮิมันินะลุงดำหวยเลอ่างตังหวยซาอิงอินะหวยดีจิจังนะโปคดินะโอ้ขังโนกิปอลนะฮิเลโลโมจินะองเทเซียวตรงโปคดมดิงโมอายังอินะตุนีกงเดสักเป็นบางเฮียมจิเลหวยดีจิจังอินะกิปอลนะมองโมฮิโลฮีหวยดีเป็นอิไมลำทุกขวานลอยฮิมันินะขังทักเตอิเดสังนาเลขังอามาเตอิมินำเตอิงอินาเตอีเก็บบิดเทนดิ่งอินะนะเสพคมนะฮีตัวฮีนะหวยดีอะอเบไซนะมีปีเตอดิ่งอินะมาเตอินะมังไลสินสังนะเซอร์วิสของฮีซงอินะโซมิสุงามีพิลมิเซียมิเนเดน่าสกอลาร์ชิพคอมมิตี้อีทุ่งเอ็นด็อกเตอร์ตัวงเตะของฮีซงอินะเสียใครโนเตะของฮีซงอินะมาเตอามาตัวกิพาร์เนอร์นะเมนเทอร์ชิพโปรแกรมกินเองนะตัวอันบางเฮียมชิเลZomi sang na pangte tampita college ki zomlo higher education kinelo mate ina Nelson Mandela na bangting hiam chile education is the most powerful weapon to change the world mate ina words on tiveva na kenina aiminam I community I khail no bale pen pilna siam na pen tampi ki sammate ina to pilna siam na pen khang thak ten ong nei ding ina ane chang bek to kholo ding ina mi pi te ding ina ong sang khek khek ding ina to a pilna siam na to imi pi te imi nam te ong lam kik ding ong khang to sak ding zare us ngim na wai ding ngim na hi mate ki thu tuang tak ina development na ding na sem khom ding ji hina to pen wai di ten ong to gim na ma kine ina to ading na ki semina zomi pe ching siam sim pe ching china mang pawa hile educated citizen mate ina to ipil na siam na ine sa te mi pe te ading US community ading zang kheding to bek lawa kol ngam lama mate ina imi pi de gen thema ma hak sama ma ina tule to jong hi the tampiom ding ahanga imi pi de kol ngam lama imi pi te hi sung ina gam tom toma te amau penนี่ดังจังอินะไอ้มันอารามสังดิ่งมาเตอินะอีเวกเปียกิโปขมาเมาแต่ตัวนักกิเสมคอมดิ่งให้มันนะฮิตังอาขังโนเตวัยดีเตฮิโซนะขังโนเตนะอีลุงซิมซุงอีกอยดิ่งกงเดสักมาเป็นฮิเลสังเตอีกานะมาเตพิลนะเสียมนะมาหากันนี่นะซงนี่นะนี่ดังจังไม่พิลไม่เสียไม่เปียงปัสเซนีนะทุพาองเปียกจังอินะฮิโซมีคอมมูนิตี้ฮิโซอินะกงงำล้ำมุนตอมตัวมาโซมีคอมมูนิตี้ตั้งแคมป์มาเตอสูนกิกดิ่งเป็นไอ้มาฮิฮังตัวฮินะวัยดีเตนะ
na abesa mate ana semna teu zom to lai ning na mai lama song sep ding tampi omina hitanga omleng enleng pen hi US bup sunga khang no hitanga song dena khut lam tampi omate to hina toy alang song phanai lowina na sep ding pen tampi om lai mo to hina no ina sep ding u pen iminam imipi tele next generation te na honga khi chi to ken hitang pan ko to na nung sep khop ding ong zon hing mo ina inel la ya sin bang chi hiam chi le z na thai la yu na zomi te ha zomi te ha lung cham khang to dia mina wai di te to ki po kho mina ha lung cham un to hi le percent ong zo pi ding ina iminam khang to tak pi ding hi chi la met na ne yet ong ina tun ke ka thungen pen saw pen ina ko pen athu ala to aveka avik the mang ko chang ina wai di tim song chi ong sanung mo ala le athu ma ma na ngai sak le chun thalak thwa na ding hi sung ina kilam thak na ding tam ti om ding ina hi tim song pen wai di te ong chun yet no ina u boy sa mina ong phwa sang hi na hi tanga idol te ma ina ong sa ding ina backup singer song om ding hi chi khut pen nong palai bo le khát về khát bên na tông mắc sắc lại vào lại gọi xóa thế nắng bil na lên xiêm na bu tình này cũ là ít tăng thứ tê tê li câu duy này cao xuân thế cũ hi
ว้าวน่าเสียลอยไม่เต้ไว้ดีเต้ขัดเบยคุณเป็นนาเป็นยังไงเล่ไม่แล้ววะอิมินำมากายดิ่งเตฮีฮัลโหลดัมโมโซมีฮัลโหลดัมโมโซมีเตดัมเตขังไม่เต้ alright ตุนบะฮุนาเลลอมตุนเป็นฮิเลเวลตุนีตักเป็นมาโตเอียดิ้งนะมุงเงยนายโลอิซักเงยนายโลอิจำขนายโลมาเต้คอมปีอิงักลามาอีกุมนิสุงมาเต้อมขลุ่นนะตุนีตักเอ็นฮิลายามาโตจำขดิ้งมุขดิ้งอิมุงเงยนายโลแฟชั่นโชว์เตฮิโซเงนะโซเลียโซตังเตนะลิมลักนาปิลนาเซียมนาลังนาฮิโซตัวเตเป็นเกยโตฮิลายาอุสุยลุนเลียอุสุยลุนตัวว่ากูนี่นะอมกายอ๋อนี่เนวจีเล่นี่เนวตัวอมกายนุ่งเอ้ลุงดำมาไหมล้อมนังตู้นี่น้องกิถอยดานหอยเสียเลยลุงดำเสียเลยน้องโซ่หอยมาเว้นังกวยดีไซน์ของสวยสักยาตัวเว้เกนคิดว่าเกนไม่โอเคมีปีเดียวโซ่เทนอมนี่ฮิมันเนี่ยนะฮิลายากูตันนี่เกย์มั้งตัวซิลเป็นเลเวลฮิลายาอมอย่าปาร์มีมั้งตัวอุฮาวลุนอมบอสักเฮ้ลุงดำไม่เลยอุฮาวลุนส่งไม่ได้ฮีแฟชั่นจัสองเซปสักเดียงนะมุนน้องลังนางซาตังนาเลียนปีโตองสัมปะองฮิมาเอฮิลายาโรสฮาวลุนเป็นเลเวลอีเทซาบะบางนะปวนคุยนะลามาโตขุดเสียมขัดฮิมันนะอามาไซมิโซเวปารามีกิจิฮีตัวมันนะทาวซาลามาไปไงในโลเตอมเลฮิลายาอุฮาวลุนโตกิโซมุนจะเอาเทซาวนามุเอเกดานะนะห้อยนอปุเลอุฮาวลุนโตกิโซมุนอุซิลุนะละห้อยยาเลตุดิตักเฮ้เอ็นเววานะเซลวาห้อยลัวนางเอเลนะปวนกว่าน้องคุยสักคุยเบลมอกอลกัมปันกับไวค่าขีนะดีไซน์แคมเปลตุนี่จ้าสองเซปสักเดียงไวเซนองสวยสักเย่ว้าวไวเซนมุนน้องลางนางซาตังนาเลียนปีตองสามงไงเล่ตัวขี้จังจ้าสกวมลายเล่ลมฟิชนะจัดบัดเอเป็นที่แฟชั่นโชว์นี่นะบีทุมอมินะอดังขัดเป็นกวายมจีเล่ฟุงเล่คุณเป็นนาโตมองได้เลยฟุงเล่เป็นเลเวลแฟชั่นมาร์ชไดสังเป็นอโซซาขัดฮีนาโมไม่ละมะปวนคุยลำตัวกิไซทรงเป็นจบนาดิ้งนาเกลนาอันนี้คดีไม่ลำจังนะกูดานินะเมลหอยนาดิ้งปวนหอยแต่จบดีไซน์สวยดิ้งฟุงเล็กเฮ้น่าเสียหลัวโมลุงดำมาลมไม่พีเต้เนเล่แฟชั่นชูหลักดึงเตะงักละยาเล่งักละเมาเงคุณเป็นนาโตอมาเตม่วงนี่อมาเตหุ่นเป็นนี่ Alright, ladies and gentlemen, sit back, relax, and let's start the show. เลียดิงลำกิมเอเลนจาจอจาปานีนาแฟชั่นเป็นเดี๋ยวตุ้งปานาอุ้งมาขัดเย่น้ำมันนี่นะเลียดิมเซียนมวงสันเนียงดิมสันเนียงฮีนะปวนซิลินาฮีเลนาเคเบลโตกิลอมบานาฮิโซกองกักอเบลาบฮีอิงเอนาอุนาลักเขียนามาบากินาคอมปิยะนอมตะกาลักเขียนาฮีอาชุมนาเลียงูโนมุนโอยปอนสุดีฮิเลเบลก็สวยอามาเลยอามาดีไซน์บอกขัดเฮ้นัมบัลลีนาเลียซาลูนเป็นปอนสุดีนะเตลนะหางนะตุไลตักขวหุนสามาโตกิตัวกันนับจิตตักนะเอลอบเดดิ้งนะลุงกูนาโตอสิลฮีงานาเลียจิงซานนวมกงนาเลียฮาวเดซานฮีนะสิลปวานีนะโอ้มานี
style inspiration งาคาทีนะต่อไปของซิลเคียฮี Sagina lia niang san lun niang. เย้สิบวันเป็นที่เลตุไลตาคำชักเตเล Y2K style inspiration งาคาทีอามาลุงกูนาฮิเลเอ็ดลอมเลอิทวายบานาปวนตรงต้นเนี่ย personality ฮีนาโซลักเขียนน้องฮีNasalwa mate. Ifashin ong lag inaute khut ben nang piak sak vol le. เย้คุณเป็นเอาตัวคอมนี่เลยนะเซลวานะอินเอาเต Lung dam mama tu zo so loina zolia zo tang te to khat be yong pai king nung lung ดีไหม dam. เดี๋ยวได้กินโมนี่มั้ง see you soon Wow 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 hoi sai ya le Zo le te ma hoi wede Zo tang te o ki zo nai lo fi Zo le te hoi sai ya ก็เลยขัดเวถาเป็กกีกหลายนี่มั้งบางจีทับเปียกดิ้งเฮียมจีเล่ตัวองเฮียองเชียวแต่มูโนปิไซยาเล่หอยไซยากิโลมิไซยาตัวเตเป็นนำดังเตเกยกษากลายซมเตมาฮีจีนี่มั้งตัวเจนักขัดเวโอ้เงยไงนะนำดังเตเกยกลายซมเตมาฮีจีนี่มั้งข้างจักเตโซเลียเตองอีจีลาเวโซตังเตยอดไงโซเกยเชลอีเวกปีน่าจิงไงเนี่ยมั้งนำดังอีเกยกลายซมเตฮีจีนี่มั้งข้านี่ชูนำดังอีเกยกลายซมเตมาฮีขัดเวลายนำดังเตยเกยกลายซมเตมาฮี Ina to ba na lam na samini na Oh okay Kwa te ding ano mo wa Man le ne le IOC de could be na the mox ze ne le Woo
live the night too come check the music check the girl swan nu 6 say 3 4 country go go khang lo te lu sim hong ho so low lam ni nyang ding khang lo lu sim hip hop music I love me mi bo khap ten hi bang la aya mi kim khap ten hi bang la om kei to bang ngai sun na te day out na mi thong in vel le tak no lam ke ya hu mo ben vak ding mo na lu sim nyam te sang sako su pak to vak su la san ne am pi da sai in na piano hip hop happy na to na ngai microphone to kam sai hong gen ding na tak khap sun mang mak he le tak ke ga sa hip hop lam ra khat to kal suan ta hip hop so we call it out hip hop we ga khat hong ta happy na to na ngai Wow! Nasalo ayo site. Okay. ไอ้ซงลามพอดีเลยหรอ Ezo lam na ma hang e isong usui lun puan hoi loi bana to na lam ni hak salai ni chang ina mai kum chang Utah na Utah ki ni wa le to cha na kau ni ong lam nong nam amun amu ya le amun am te Utah ki ni mo Okay Then our fashion show amato happy na to ila panel judge te judge ong sem sak te chum to lung dam chong ong ko no mung e ila u hao lu ni song ina mercy hoi sen song ina u vung lek hi song na lung dam ko la cut ve lai na se loi me te tun bang hon ding ale tu ni na ingak la ma mai hi nang ading zo tang ke ading zo lia na si ai me te tu suna zo en vial khat me te ni kin zo tu ni na e kyanga hilaya mi pi te kyanga zong zo lia zo tang te mel hoi na ke da na siam na te usilu na na hoi na te mel hoi na i zong lak no hi man na ready tau ya le All right na ready le zo lia sam sa ding mo zo tang te sam sa nuam zo lia mo zo tang kisalo khat vai lai zo lia mo zo tang All right ladies first in le nang kwa sound nuam usui na khol photo to ma just de sam sa ni ai ma ve to atu pen ma hi lo mo mo mange tu kum tu ni le som ni le lia zo lia zo tang ki dem na ja song sep sak dinga hi le ama sa venin tu ni le som ni le nia zo lia nga hi juni so son za tang na lian pi to sama Wow kun ba to muang ni le ani na tu kum makeup la mo onge sad adia kina onge sak dingina makeup tu lai tang makeup le sam lama amin thang mama pa chi khon ba na tu wa Yeah pa chi pa chi zo tang pe ba ne gwai Alright, chum na ina jing mo amba pen hi level imu ma bang na si classy fashion panina puante hom kya hi ma so mel hoi khat nunga khinon lo hi yo hi so ina akut siam na pen le mai lam chang ko dan ma ko kasil dan ma bang mai lam chang bu khya ding hiang a dei sak na pen khang no te to puan khui khom ding design ball khom ding a lungul ni at hi si jing Atom na pen hi level mel hoi pa zong kichi the minta zo hi lai minta zo hi lai aman tai the lai usui lu ni minta hi lo dia aman tai the ong bo dei pao kyo aba la hoi Okay Alina mo just there on sem celebrate kai boy Amabel hi le Amabel hi level mo to take some of in up Gogam National Taekwondo Aki hel khat hi na kum som le nga bang ina martial arts mo to so aki hel khat hi kai boy khat vai lai khat vai na khut vai na to wang ni le khat vai dong lai di ne pi te tung ma te zo lia mo zo tang atung lama te dai leo chin kilo ve no zo lia mo no mo zo tang
Zolia somebody he says Zolia แต่คุณเป็นนาตัวม่วงนี่แหละมีเป็นลำปั้นช้าไปเสียเนี่ย Zolia Let's welcome Zolia number ขาดเลียดิมส่วนลำจิงดิมส่วนหล่อจริง โลจิโอฮิเลมองตุงกาอิโซละสักเลจิมกิมอลนานวมสาฮีไม่ละมาขอจินคอมบินาจินาเตคอยดิงิมนาในขัดฮีนัมบัดขาดโลจิงดิมส่วนหล่อจริง Zolia number นี้เลียโอยลำดิมดีมาฮีเลเบลดีมินาลามนาละสักนาลิมสวยเลวอลเลย์บอลกิบอลเตะเอาฮีขัดฮีอามาตุมนาเป็นฮีเลกาลกับลูบดิงินะกาลกับปรินะ FBI ลูดีขัดฮีZolia number 2เลียวงเซียนหวยวงเซียนหวยหวยซานเป็นลามนาช้อปปิ้งลาไงเตะนวมสมาขัดฮีอามาเป็นไม่ลามเสียมนา electrical engineer เฮียไม่ลามาอามาไอตัวมคอมพานีในเงียดีนะลุงกูนาขัดเนฮี number 2 Miss หวยซาน Zolia number 3เลียลุ่นนวมกิมเลียลุ่นนวมกิมกิมเล็กเลียกิมเล็กอุกนาฮิเลไลบูซิมฮิซงปวนคุยเลอันหัวนาฮิไม่ละมา strategy consultant ฮิเกเล management consultant เซฟดิงนาลุงกูขัดฮีnumber 3 Miss กิมเล็ก Zolia number 5เลียโดเซียนโซโดเซียนโซเลียโซนุยนาตุ่มกิมไงฮิโซโยชินมูวีเอ็ดนาเลอินควันต่อหุ่นจักขอบเป็นนวมสาฮีคีอามาตุ่มนาฮิเลเสียเวนสวกนวมฮีนัมบัดงามิโซนู Zolia number 6เลียจินส่วนนวมเลียจินส่วนนวมเลียนวมไม่องนาฮิเลลามนาฮิโซปวนซิลนิกเตนไลบูซิมเลตุ่มกิมกิมอลนาฮิยา criminal justice ต่อสังมันดิงินางิมนาในขัดฮีนัมบัดกูมิสนวมZolia number 4เลียจิงไงซานเลียจิงไงซานเลียงไงซานินาละสักนาเลนาวปังเตไลฮิลนวมสาฮีอามาลุงตุบฮีเลตุไลตาเซฟนาปันอ่างปิลนาเตมีเตตุงาหอมซอมดิงจีคิขัดฮีnumber 3 Miss ไงซาน Zolia number 7เลียจินไงลุนเลียลุนปีนามันไซมัวตุงกาฮิโซมุนทักตัวมาไปนวมสาฮีไม่ละมาเสียเวนเซมนาโตZomiปีเตหูอินปันปีดิงิมนาเนฮีนัมบัดเกียร์มิสลุนปี Zolia number 9เลียจิงเซียนตอยเลียตอยนุยนาจิดามนากิมองนาเลลามเปนวมสาขาฮีตุมนาเลียนเปียนในเตลากา nurse practitioner ฮีคิดเดอมาขวาสีคันเอาการหอนดิงินาขบิเต nursing เอาเตเปบสินสักดีฮีนัมบัดกว่ามิสตอยโน Zolia number 2เลียคอมเซียนหวยหวยก็คงได้ฮิเลมันไซโซลิมซวย
ปวนคุยเล่ปวนซิลดีไซน์แต่ฮีอามาตุมนาฮิลา Master of Business Administration Accounting งาขัดฮีนะตัวโตไอตอมคอมมูนิเนดิ้งนะยิมนาขัดเดฮีนัมเบอร์สองมิสไวกอกโซเลียนัมเบอร์ซ้อมเลยค่ะเลียวับจินซุยโอ้โหเลียซุยนะจิมกิมอลเล่นิกเต้นปอนซิลามนวมสาฮีอาตุมนาฮิเล Business Owner สวกดิงฮีนัมเบอร์สองเลยค่ะมิสซุยโซเลียนัมเบอร์ซ้อมเลยนี่เลียเนียงเซียนนวมเลียนวมปีน่ะไลเกลเล่มุนตัวมาควอซินอาขัดฮีไม่ละมาอามาตุมนาเป็นลุงซิมจิดามโลเตอาหูเล่อปันปีมาไกขัดสวกดิ่งนะหันจำขัดฮีนัมเบอร์สองเลยนี่มิสนวมเป็นโซเลียนัมเบอร์ซ้อมเลยทุมเลียวงซานโอเลียองบอยนะทักเตสินวมไซนะลายซิมมีหูนาเลไตนวมสาฮีไม่ละมา medical missionary สตุยปิลนาโตปัสยานาเซมดิ้งนะลุงกุลคาทีนับสามละจูมิสอัลบอยโซเลียนัมเบอร์ซ้อมเลยเลียจิงนวมกิมมิสกิมบอยอุกเป็นไตนาเลจิมกิมอลนาฮีไม่ละมานิกเลปวนโตกิไซเซปเคียนนา business ในดิ้งนะเกลนาเนคาทีนัมเบอร์สองเลยมิสกิมบอยโซเลียนัมเบอร์ซ้อมเลยงาเลียจนต่อยนวมเลียนัมบอยมันใจโซแบดมินตันเลอลอมเตโตอันใส่ทักกะอันเนกนอบสาฮีอามาเปนาวปังเตไลเฮโซเสียมาเฮนัมเบอร์สองเลยงามิสนัมบอยโซเลียนัมเบอร์ซ้อมเลยกูเลียซูเลียวงสวนนวมเลียบอยนะบาสเกตบอลกิมอลฮิโซเลโกสเลปอยตัวมเตะอากิเฮลเป็นนวมสาขาฮีไม่ละมังยิมนาเป็นฮิเลลุงตังอาเซียวันเซมคอมดีนะมีตัมปิตาฮูโซดิจีนังยิมนาคาทีนัมเบอร์สองเลยกูมิสจูลีบอยโซเลียนัมเบอร์ซ้อมเลยสักกี่เลียดิมเซียนซานเลียซาซาเนียละสักเลมีหูนาเตนวมสักขัดฮีไม่ละมามุนดังกำตอมมาสินค่อยๆนวมขัดฮีนัมเบอร์สองเลยสักกี่มิสซันซันบางทีโซเลียเตหอยสายเลยกวยตูกุมเป็นโซเลียซ้อมเลยสักกี่องค์อินองเต็มใจมั้งอาเวกว่าหอยไก่ไม่แต่ just แต่ต้องอารมณ์ขำมามันอุมิงตัวน่ะโซตังเตโซตังเตน่ะกี่กิงุนล่ะโซตังเตคุณเป็นนาโตมวกแล้วนี่แหละ alright โซตังเตคุณเป็นนาโตมวกเขาเนี่ยเลยโซตังนัมเบอร์ขาดตังชังได้ตวงตัง
โชว์ตัวงี้นะหุ่นองะบอลงสุยเล่ Korea drama เอ็นนวมสาฮีอามาตุบเลงิมนาฮีเลไม่ละมาประเสียดอีดอินกวนนวมเลอินกวนหวยขัดสวกดิ่งนะงิมนาขัดฮีนับขัดมิสเตอร์โชว์ตัวเจ้าตังนับบันดีตังทางเกเลียนต่างเรียนปีเป็นตุลาตาอิเล็กทริกและเบสกีตาร์ตุ้มนวมสาฮียาวอลเลย์บอลกีบอลเล่ตุ้งเป็กสวีโซอุคีไม่ละมามาสเตอร์อิเล็กทริเชียนสองนวมฮีนับบันดีนะมิสเตอร์เลียนปีตังนับบัดนับบัดชุมตังทางเซียนม่วงต่างวงวันนี้นะตายเละกิมอนาอินฮีจิมไปนวมสาฮีอามาเดนาเลงิมนาโซมีเตพุมคัดสวกินะโซไงนาบีเคมเปลติระเทนดิ่งนะลุงโกฮีนับบัดมิสเตอร์มัวมัวเจ้าตังนับบัดลีตังวงเซียนกบนับลีมิสเตอร์คอปปี้ไม่ละมาโซบิเตอารีบิสเนสโอนาคัดพวนนัวมาฮิคัดเย่เจ้าตังนับบัดงาคำเซียนเสียงเซียนปีนาตุเลตา US กากาตุยกากามารีนาเซมฮีองนาฮิเลสซ็อกเกอร์มูวี่แอนด์เลสโนบอดี้ฮีอุ่นองในจังนะโซบีขังทักเตอาริงนะซ็อกเกอร์สิสักเซลีนับงามิสเตอร์เซียเป้เจ้าตังนางปั๊บกุกตังส่วนถัดกิมตังกิมเป้ลายอาเลกีตาตุ้มนวมสมาคัดฮีอามาตุ้มนาฮิเลปัสยันโตกินไอเซมเด้ง Master Electrician โซงาคัดฮีนัมเบอร์กูมิสเตอร์กิมเจ้าตังนับบัดสกีตังปุ่มเซียนเปียงตังเปียงเป็นจิมไปนวมสมาคัดฮีนะไม่ละมาอามางิมนาฮิเลนเสเวงาซอมดิงอินควอนเวลามดิงนับสกีมิสเตอร์เปียงนับบัดเกียรติตังจินส่วนมังจินสอมมุงตังมูบุเป็นตุลาตา full time นะเซมกอมินะโมโตปอยนะสวากิซงเซมฮีมาเป็น body building เอามาคัดฮีนะกิเดมนาตอมมาจบกิเฮลคัดฮีนับเกียร์มิสเตอร์มงโปนับบัดกวาตังมังเซียนส่วนสูงพอดีที่ไหนยะสมปีนาไลเซมควาซิเลกามสุงะลำเสียว hiking อันเอาคัดฮีไม่ละมา financial freedom งานที่ลุงคัดฮีนับสองมิสเตอร์ซุมเป้นับบัดสองตังทางแค้นตวงอามาอุนาเป็นฮิเลตุยเป้ตุงเป้ฮิโซไฮกิ้งและจิมกิมอลนอมสมาคัดฮีนับกว่ามิสเตอร์ทีเคตัวบางทีโซเลียบอลโซตังเตหอยสายาหอยเชยโรบเตอาชาเตลซงหอยอเมลเตลซงหอยตูตุงินะโซเลียโซตังตกิไซนะฮิซุมเลไปตองหูมอโซเลียเวนนาองเปียกสักดิ่งเป็นสังกัมปาตุงเล็กเตอินกวนหินะอามาเป็นซูซีหินะตัวนี้เลสังอาองเปียกสักดิ่งมอตัวจังหินะฟาสรันนาองเปียกสักดิ่งหิเลบุญสิงหินอลาสกา
ปันหินะสูสีมาฮีตัวจังหินะsecond run up องเปียกสักเดียงฮิเลวะพัวมั้งตุลสาวะพัวใส่เตนองเปียกสักเดียงประมาณเตองกิขอมขมาเฮียเลน้องกิขอบเดินนักขุนน้องฮิจีสักเทียเดียเอามาวะพัวเอเชียนมาร์เก็ตฮินะตุลสาเลมิซูริอาไซนี่อันเดียวหิมลุงดำมาว่าโซเลียโซตังเต็งตังอินลุงดำวังโกวิงโซตังเตะเล็กกว่าตังอินเปดียเล Alright ฮิลายะฮิดานัมเตะปอยในทีนี้นะสปอนเซอร์อันเลี้ยงมาแต่บักกิสามฮิมันนะโซมิคาเลคัดกิปันปีนะหางนะโซตังเตะอะไรนะโซตังเตะมาเตะวินเนอร์งาเตะเป็น Hornbill Asian Market อันนี้ฮีวอเตอร์ลูปานี่นะฮีโซดุบุกฮีโซ Grand Rapids Saint Joseph Iso init pan anay mate hilaya ong hudi ong panpi Hornbill Asian Market te tuwa lungdap ko hang kutbe na to buang ni le first runner up mate ong hudi sponsor pen mung no kyang pan hi ma pe level tel tui zwa siam Asian Market bowling green pan ni kutbe na to lungdap ko khom ni second runner up ong panpi te pen hi le Vapwal Asian Market pan hi na Tulsa le Missouri sai anei te hi khat vei lai kut vei na to sponsor te tuwa lungdap ko khom zia zia ni le ลุงดำมาว่าตุนี่จ้าสงเสพสักเตยจงอินโซเลียโซตังทางเปียมีบีแคมเปลออนไลน์บันทางไปแคมเปลจิงเจียงขัดเวกิมุกิงนี่ลุงดำ Alright see you tomorrow night Hello Zomi no I'm here no here Zolia zo tang te hoi isa te here hoi lo mai hoi mate ko bang ka otot nau ko be thai Zolia ta ring tam pi ta ka si te be tha no mi sa te here le itu na te no am here tam pi ta kom la hi mo mi pil mi siam tam pi tak mel hoi duang ching te imu khit chiang ina hun te abanai pai ki dinga khang thak sunga la siam ai zong ina aban ba ne na tuina la lam langai na lam izom to ki ding hi azang no mama lai ding te mo om lai tu ni bek cham lo jing chang zo om lai ding a men na mi mal kim khat chia tu nyang pai teng zong mo jing chang hitanga i pai king na ding zong mo ki han thon hi ni mo ina tu nia ong sa ding te hi le ama sa pen ching lian mung hi ding ina to ki chang ki mung to ki tak chang ina legendary once more na sa lui tuina tu ching lian mung sampa ni ko be na to mok se se ni you got it Dhamma Zomi Khawmpi 2024 kaki health mama kalung dam hi amasa in nang nakijing hi la do pasian men phanoming te ở huân duy yên đi hay đam nhá ở bồ lâm lô yên piang thầy đam mò xin cũng lo ba lệ ba khôi để cả mu cha tô ba hối na cần mu in dây su nam ma bek từng lung sung nong ngop cha lung đầy lý bằng kỳ chính hi lao khá xiang thâu đô mà chẳng có xoan khóc cha lung túp tuy bằng tung in lung thăm huân cha
ตอบนาลายนะโอลาปลุมาปลังคาจิลาก็ Light stick te pak te dial te zong to thaki pe the lai mo goi làm công đó đi ta Giang nộp tay kinang saksak chi sa maching len mong tungalong nam ko hang mo. Tuy na ingak la mama kharai zel hi khi mong le. Kuvam muang. Kubena to muang se ni. Nó sắc bí định chiang nó mình mo. Ê tê qua tê công trình đại việc cái nào dầu mí chỉ định mo. Zomi. Xin nào san băng đi mo. Ê tê qua tê. Zomi. Let's go.
te alon na moon tua mi dam te na moon visit tole som le sangi sen ngam pan in pai su ko ba ha kum sang ya song hun sang in kham pat la kum sanga all be song in kim nai a kum so bang yal tu ya za yeah hi zo ga dong na zo mi te ngam bi mi nam pi tin ni pian na zo le kem pin ni ko ngam vai ngam mi tun ham zo mi nam ki lai tuan lo ei te kwa te so mi ei te kwa te ei te kwa te so mi ei te in so xuan toai lai zo gen bu dâu xua khát và kẻ đẹp phúc tế đây dâu mi gây na hồi na sửa một sân sông buồn đi dâu mi màu nào cả cả vẫn để bị tâm quay để đây dâu mi nghĩ là hồi nào mà xuân nông nghìn tuần đây dâu mi dâu thọ xin qua con nếp dâu vui chim ngắt ta bin nê dâu vui năm tung nghìn leo theo ham năm ta lon dâu ta đi lon lon nam bắc đi sông kế tô dâu dâu là cát ta đi nai mi hồng xuân đê nhìn ngô Piana dâu lấy thon dây ngắm mi mi nam in bên đi Piana dâu lấy ghế chuyện đi cô ngắm vai ngắm mi tuôn ham dâu mi nam cái lại quang lô ấy để qua tê ấy để qua tê dâu mi ấy để qua tê dâu mi ấy để in dấu xoan quay lại ấy để qua tê dâu mi ấy để qua tê dâu mi ấy để qua tê dâu mi ấy để in dấu xoan quay lại dâu mi. yeah Zena USA let's go yeah you're ready make some noise let's go yeah yeah Zomi Khawmpi nang ngay sila Khawmpi nang kaya delo na tulong ang endo na uting ilelo na umsan ngari afekan ngari see let's go say what young Zomi Khawmpi nang ngay sila Khawmpi nang kaya delo na tulong ang endo na uting ilelo na umsan ngari afekan ngari see what gawe Kuma dong mo kulke amaw ay sunatele na lusim sunga langot kulke amaw agete na na akselbe amaw hangin lumkere nomke na may lamarin mayorin actu sunga familia galing selo I'm for black bottom fighting for freedom Italian thing kigo so commanding semco kiss some king gun for my safety stay tuned come on nobody save me People contact let's do not get the kilo in a morning I'm out jail get promoted alone just like no Jim one can't look attack can't no ngày xuân na te chim sa ke bang sem bang bowling ngày xuân pha in sem com ni căng thẳng quân tâm nấu su ăn chăng đâu ba hong bia thu ba ngày xuân na to sem kia Zomi Khawmpi sem kia là kịp thi đầu quân mà hình han chấm in sem com pila siana ngày lễ làm te quân lô Khawmpi Zomi sem kia ni ikang no hun mok pe saklo Young Zomi Khawmpi nang ngay sila Khawmpi na kaya de hello na tulong ang endo na uting ilelo na umsan ngari afekan ngari see what gawe let's go Young Zomi Khawmpi nang ngay sila Khawmpi na kaya de hello na tulong ang endo na uting ilelo na umsan ngari afekan ngari see what gawe thank you Lungda Young Zomi Khawmpi Naselwa all right
Last but not least, to end the show, the one and only legendary ones. You're crazy. Sing it. Sim tong a lung dam na om ke hong is so lia khat om amma pen van pan hong pai ke ya ding guided angel she says she love me that means she shot my vision I thought to I'll be there fight for you girl till the end na son on loaded ila menate hong I thought to ke Sim tong kong pi chang to lung kim non low let's go maybe they think I'm crazy I don't care they don't make me I'm glad that you my lady I don't know why they hating she suck my lips she know I'm lit she love my trip I knew that day we met that we were meant to be hongแนกินคุณน้องเล็ดจังอัลลัมดังคาบิดดิฟเฟนนางงาเด้งเกลสักไดมอนด์เร่งฟลอร์และเสียง DVS อินเดียง่ายกบเด็ด UK rap และ Zomi rap Sim tong a lung dam na om ke hong is so lia khat om amma pen fan pan hong pai ke ya ding guided angel she says she love me that means she shot my vision I thought to I'll be there fight for you girl till the end Sometimes get tired of using social media got too many DM all this girl leave me number never make a call they know I'm loyal her brother from the gang he call me homie I guess we don't have problem I keep my 45 100 or 95 her fashion 85 she says she don't wanna see my bank account she don't wanna know my body count she bought me sunshine when I only saw it the sun and sun may stop shining but never let her fade ลูกชิมตะกันลุงดำนาโอเกยฮงอีโซเลียขัดโออามาเป็นฝันปันหงไปเกยยาดิ้ง guided angel she says she love me that means she shot my vision I thought to I'll be there I fight for you girl till the end Sim tong a lung dam na om ke hong is so lia khat om amma pen fan pan hong pai ke ya ding guided angel she says she love me that means she saw my vision I thought to I'll be there fight for you girl till the end son on loaded ila wen na te hong tu ting i om na mo tam pin hong ha song ka lung sim tong ban di I thought to get hong om pi Yeah นวมนาไอ้ที่ตั้งอังไปโซมิปีกะโลมิตั้งแฮมโบช้างเป็นหนวมิงทาละคอมนี่มั้ง Let's go ฮัสซันนัดแคมโบโซดีนั่งเป็นเกียร์ในคลอมิเต็มจิกนั่งไงโอฮีละลอมิโทกินับบุกจังคาลาโทกิโซดีฮัสซันนัดแคมโบโซดีลุงเก็ตน่ะป้ายแค่โฟโต้มีหิงขนาดยังใช้น่ะดิ้งน่ะนูอีกิมน่ะไงสุนทีโก้ว่าเลิกได้น่ะไม้จมเด่นน่ะนูอีเดย์มอไอเกย์เล่นน่ะบ้าอีเดย์มอ No ว่าเล่ไฟโอ้นักฆ่าเดซับหาสันติปันโอ้นั่งลำมาโกซงอมตุ้งปัสเซียนซงเอลำอมน่ะไม้น่ะมีต้นมูแค่เบลน่ะเดย์เล่นนั่งน่ะเทย์เล่ไว้ซะอาจจะโมคิวยากำซะอุ้มนาต้นลาเกินเป็นกันลอมิดนั่งเป็นเกียร์ในคลอมิดเต็มจิกนั่งไงโอฮีละลอมิดโทกินับปูจังคาลาโทกิโซดีฮัสซันนักแคมเบอร์โซดีลอมิดนั่งเป็นเกียร์ในคลอมิดเต็มจิก
Temji nang ayo hila lobby Togi na pukjang thala togi Zodi haksan na kebo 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 Tunabe Amen Yo Nuo Bisaya Zang no Bisaya Haksan na kempel Zoding kisiyaw ay mate Ina Izaw gama Ihaksan na kempel Pasyan na ang zo piding hi Amen Okay Nuo misang mamahangin naman ihun te program te tunin ni takading azaw kuan lampiding ina tuamay na zetai zues idi putung panina tuzak sang na ngai riang ya to kit chang ina un khem pe zona pupu thang zo gamina lungdam ko nang ne sang ding hi tuna makai pi pa khut bet na to sam ngai ngai ni le Nuo Bisaya le guai apiching mi namte program akipat panina atop dong om ahi to mana zomi ami piching te mana atop dong ngak ten tan ding hiang tu zak sak ding thum khong omina amasa penina zomi Innkuan USA t-shirt som thum bek man hi leilawin om kein tu tung pen chance ahina sil tamom lo bana wa puso na den siangina na lei chet leo chin sina kizasak ahi ani da zomi forum pen ki zonai lo manana jing chiang nai som le khat panina nai thum PSC teng makai na to ki zom suak ding hi to sena nitak jing sena nai ni panina nai li zomi ten ki vak na dei zomi's got talent le zo ngei na la na om ding mesani room om ding hi to salong makai ding te pu siam te pu kim mong le pu sian mon thang to chana pu chin lian thang to mau te hi music forum nai som panina som le ni press room am ding ang makai sak ding pu Thomas tuang le pu thang do hang te a hiu hi ida Tony hun nom tak izo manina lungdam jing siang ina zong tu zani mun nom mun la jing siang ina chidam takina kimuki chiat ding hi hang tu niang pai khem pe lungdam hun zo lungdam ko na pu thang inang zom suak ding hi khai le guai pisiani za tak nai na dai khip khep pang ni mo pisiani za tak nai na pisiani za tak te dai khip khep pang ni thungen pang ni pisiani za tak nai na yom na kholina misi pang ni hallelujah no mong ei to pa zomi yang bol ka pasian na min sian thong phadong pa pasian o tu ta kina ka thulu wa hi ina lakhering chi thulu to ki zuin pa pasian o lei mong khat donga o ina kala khian zo rin pa pasian kalung sim teo na ina tong tua min la ka ngai sunat na ina tua min la ka mit teo ka na ina tong tua min la ka khut ka khe te to na mit na ina tong tua min la pa pasian lei mong khat donga o tua ina to o nang ma ina kala khian zo rin to pa tu ta ka ong ki hel mi mol kim che lai zong on la ya ong en te ai zong to pa kami bi ka sapi khen pe o na ina tong tuam ta in kami nam suwa chiram nang pia in pa pasian kamakai teo zong papasian chidam na luram nang pian la o ngai sut siam na gel siam na makai siam na teng pengiat tain papasian o kom na chia to tulai takina mi te nong sim moina o kabei mangding nangon ki han chami mat sele papasian o ko lamong pang le chin papasian kuain kalawang pang zoli hiam ka papasian o toai man papasian o tuli takinong humin na zialam khutong hum ngiatin papasian nang mang bel ngiat hiong papasian nang ngom pil pe ule chin kwa kita non ning keu hiam papasian no ong en sukin papasian ong tai san kein
มีเตะเกียงนาบ้านบางอย่างกูเตียงแข่งเกณฑ์ปาปเสียนกรมนัดเช็ดองหุมเงียตายโอ้กามาเตียงหนสังเงียตินองดังเงียตินปาปเสียนกสุบกบายนากินกะโลเตกะหัวกะตุยเตอุซงตัวสังอินอาซาสอมินาหอยโซอาลัมกิกโซลีนโซบิเดทุบังเปียงเงียตายดุนยาคิปันโซมิสวะอินามเงียตายดุนยาคิปันโซมิสวะกิสุตัวลามเงียตายโอ้นัวมิงเอโตปาโอ้ทุจันสุงินจงตัวปังโฮเปียนละโอ้นังมาเดน่าบางอินะกะกำตัดกะกำเป้าเทนตัวปังมันองตัวเงียตายน้อยปีนาเตคิจิงฮีจีนะเจสูมิตัวหุ่นเตนลงจอบปีนาลงน้ำโกยนะกระดุนตานาเข้มเปียวนักขุดสงงาปงบาปเสียนอเอเมนลงน้ำเอมังพามันเนกไว้จิงเจ้าอมลายโมเกเบลอีกมานั่งเจ้าสันนิงเอจิงนี่ตักเจ้ากินะไม่ละมาชิลเป็นกิมุนิโอ thank you